สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับถกไม่เถียงวันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน 2569 ผมวารินทร์ สัจเดลวันนี้มารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจอีก1 วันนะครับกับหัวข้อที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนเลยนะครับระทึกแน่นอนครับตอนนี้เรามานับถอยหลังทีวีที่เสี่ยงที่จะจอดับและทุนต่างชาติเนี่ยนะครับจะเข้ามาฮุบหน้าจอและคนไทยจะตกงานพุ่งขึ้นหรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงสื่อมวลชนนะครับนับถอยหลังสู่อีก3 ปีข้างหน้ากับอนาคตของทีวีไทยที่กำลังแขวนอยู่บนเส้นได้ครับเมื่อใบอนุญาตประกอบกิจการทีวีดิจิทัลกำลังจะสิ้นสุดลงในปี 2572 แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับหน่วยงานกำกับดูแลอย่างกสทช.กลับยังไม่มีโรดแมพหรือว่าแผนแม่บทใดๆที่ออกมารองรับท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าภาครัฐเนี่ยกำลังทำงานแบบไร้ทิศทางวางแผนไม่ถูกจนนำมาสู่คำถามสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศต้องร่วมกันจับตานะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยทีวีไทยจะเข้าสู่ภาวะจอดับหรือไม่นะครับสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างฟรีทีวีที่ประชาชนทุกคนต้องได้ดูฟรีจะยังคงมีอยู่ไหมแล้วชะตากรรมของแรงงานสื่อสารมวลชนนับหมื่นชีวิตจะต้องตกงานและลอยคออย่างไม่รู้ทิศทางหรือไม่นะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยขณะที่ทีวีไทยถูกมัดมือชกด้วยกฎเหล็กต่างๆแต่รัฐกลับปล่อยเกียร์ว่างยอมให้แพลตฟอร์มต่างชาติเนี่ยเข้ามาฉกชิงเม็ดเงินโฆษณาในประเทศออกไปปีละนับแสนล้านบาทนะครับแล้วก็ปล่อยให้อุตสาหกรรมสื่อไทยเนี่ยขาดทุนสะสมจนแทบจะเดินต่อไม่ไหวนะครับวิกฤตการณ์ในครั้งนี้นั้นไม่ใช่แค่เรื่องของคนหน้าจอนะครับแต่มันคือเรื่องของความมั่นคงทางข้อมูลข่าวสารของคนไทยทั้งประเทศนะครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าจากนี้ไปอนาคตของทีวีไทยนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากท่านแรกนะครับศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พี่รงรองรามสูตรกสทช.ด้านกิจการโทรทัศน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณสารีอ๋องสมหวังครับเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับและคุณสุภาพคลี่ขจายครับนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคือพี่สุภาพครับเอาคนใกล้ตัวก่อนเป็นสื่อเหมือนกันนะครับก็ที่บอกว่าอีก3 ปีเนี่ยนะครับไม่ถึง3 ปี 2572ใช่ไหมครับนี่เรา69นะครับใบอนุญาตทีวีดิจิทัลเนี่ยจะหมดอายุ15 ช่องจะหมดอายุลงเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรถแมพที่ชัดเจนจอดับเนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับคือเปิดมาวันรุ่งขึ้นนี่คือจะไม่มีช่องไหนได้ดูกันแล้วใช่ไหมครับหรือว่าจะเหลือบางช่องหรือว่ายังไงครับที่จริงตอนคุณวารินโปรยนำรายการนี่นะทั้งหมดที่คุณโปรยนั่นนะ cover หมดเลย cover หมดทุกเรื่องบ้าน cover หมดแล้วผมเพียงแต่จะขยายความว่าเราเนี่ยเราทวงถามเรื่องรถแมพอย่างนี้มาปีกว่าแล้วนะครับเพราะเรารู้ว่าเมษา72เนี่ยมันสิ้นสุดใบอนุญาตครับกสทชนี่เขามีส่วนหนึ่งคือคณะกรรมการ7 คนส่วนหนึ่งคือสำนักงานของกสทชที่ขึ้นอยู่กับเลขาส่วนของสำนักงานเนี่ยเขาได้เตรียมทำรถแมพไว้นานแล้วนะครับเขาทำประชาพิจารณ์เชิญคนฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มาคุยกันว่าจะเอายังไงทีนี้ปัญหาก็คือว่ารถแมพยังเข้าที่ประชุมกสทชแล้วแต่ว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกบางประเด็นที่เอาเข้าเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญไม่ใช่เมนหลักเมนหลักที่เราต้องการรู้ก็คือว่าเมื่อถึงเมษา72ครับใบอนุญาตสิ้นสุดอย่างที่คุณดอรินว่าคำว่าจอดับเนี่ยมันทำให้มันตื่นเต้นแต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นมันหมายถึงว่าเราอยากรู้ว่ากสทชจะทำยังไงต่อกับพวกเราคำถามมีไม่กี่ข้อหรอก1ประมูลต่อครับ2ต่อใบอนุญาตอย่างที่อาจารย์พิษณุเครืองามบอกว่าเป็นไปได้ในการที่ต่อใบอนุญาตเหมือนโทนเวย์เหมือนมอเตอร์เวย์ทั้งหลายที่ใกล้สิ้นสุดสัมปทานเนี่ยเขาต่อใบอนุญาตได้หรือ3ทางออกอื่นเราบอกว่าอะไรก็ได้ขอให้บอกมาเถอะเราต้องการคำตอบระยะที่ไม่ต้องการมันไม่มีคำตอบเนี่ยเลื่อนกันแล้วเลื่อนกันอีกเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นองค์กรที่ขัดแย้งกันในตัวโดยนี้ต้องพูดตามตรงระหว่างใครครับระหว่างในกรรมการกสทชด้วยกัน เพราะว่าเมื่อสักครู่พี่สุภาพบอกว่ามี7 คนที่เป็นกรรมการนี่คือบอร์ดแล้วก็มีสำนักงานกสทช.ใช่ความขัดแย้งที่ว่านี่คือระหว่างใครกับใครครับระหว่าง
ไม่อย่าเรียกว่าอะไรเห็นไม่ตรงกันใน เห็น หลาย ไม่ เรื่ ต อ รง ง กัน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เลยนำไปสู่ ไม่มีการประชุม มีการประชุมแล้วก็ไม่ครบองค์ประชุม ครบองค์ประชุมแล้วประธานไม่ตัดสินใจปิดการประชุม เราอยู่กับสภาพอย่างนี้มานานมาก ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณวรินทร์โปรยนำไปเมื่อกี้พอมันไม่ชัดเจนเนี่ยผู้ประกอบการทีวีแต่ละช่องเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาอย่างไง ครับ ถ้าบอกเสียตอนนี้ว่าจะประมูลขั้นต่ำยังไงเขาจะได้มาตัดสินใจว่าเฮ้ยประมูลไม่เอาเลยเว้ยที่ผ่านมาเจ๊งไปเยอะแล้วถ้า ครับ ประมูลไม่เอาแล้ว ครับ สมมุติอย่างนั้นนะ อ่ะ เขาก็ถอยออกมา อ่ะ ช่องที่จะสู้ต่อเขาก็สู้ต่อ แล้วเขาจะบอกลูกน้องในองค์กรว่าสู้ต่ออขณะนี้เจ้าของช่องผู้บริหารช่องหลายช่องที่เขาบอกกับลูกน้องไม่ได้ว่าเขาจะเอาอยัางไงต่ออพนักงานไม่รู้อนาคตว่าจะเอาอยัางไงต่อ ครับ ว่าสถานีโทรทัศน์ที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยเขาจะสู้ต่อไหม ครับ ถ้าเขาไม่สู้เขาเอาคนออก เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปรอเอาคนออกตอนนั้นพร้อมกันหลายคนไม่ได้ เขาต้องค่อยทยอยเอาคนออก เอาคนออก เอาคนออก คุณวารินทร์ก็รู้ว่าหลายช่องทยอยเอาคนออก เอาคนออก ครับ พนักงานที่เริ่มผ่อนบ้านเฮ้ยจะเอายังไงว่าจะซื้อบ้านดีหรือไม่ดี จะซื้อรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งต้องผ่อนเฮ้ยถึงเวลาขึ้นมาถ้าทีวีช่องที่เราอยู่เขาไม่ไปต่อเขาเอาออก แล้วจะยังไง พนักงานผู้หญิงที่ตั้งท้อง เอามือคลุมท้องแล้วไม่ลูกคลอดมาแล้วแม่ตกงานจะทำยังไง ครับ ถ้าทั้งแม่ทั้งพ่อตกงานด้วยทำยังไง กรณีอยู่สถานีเดียวกันเนี่ยนะ อันนี้เป็นสภาพล้าละหลังของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ครับ มีคนบอกว่าตัวเลขอาจจะเวอร์หน่อยนะ แต่ผมว่าในวงการทีวีตอนเนี้ยเกือบหมื่นแต่ละช่องรวมกันแล้ว15ช่องที่มีอยู่นะ ครับ เกือบหมื่น ครับ อยู่ในสภาพล้าละหลังและกังวลเพราะไม่มีคำตอบ เราถึงบอกว่าตอบมาเถอะ ครับ เอายังไงบอกมา สมมุติว่าให้ประมูลหน่อย ครับ เพราะกฎหมายเดิมเขียนว่าต้องประมูล ถ้าไม่ประมูลต้องไปแก้กฎหมาย แก้กฎหมายสภาต้องแก้ ครับ จนป่านนี้ยังไม่ได้ยื่นคนที่จะยื่นเป็นใครกสทชเป็นเจ้าภาพ ยื่นก็ได้ ครับ พรรคการเมืองไหนยื่นก็ได้ ถ้าจะแก้ ให้ไม่มีการประมูลนะ ครับ ครับ ถึงมีการประมูลก็บอกหลักเกณฑ์มา คราวที่แล้วเนี่ยที่สู้กันโทษนะบรรลัยกันไปหมดเนี่ยก็เพราะประมูลสูงเกินไป จุฬาเขาประเมินว่า13,000นี่สู้กัน50,000กว่าแต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่ารู้สถานการณ์อย่างนี้นะการตั้งต้นประมูลอาจจะเริ่มต้นต่ำ ครับ เอาก็สู้กันเนี่ยสิ่งที่ผมเล่าคุณวารินทร์ก็คือ ครับ ว่าเราต้องการความชัดเจน ต้องการความชัดเจน เราต้องการให้มันแน่นอน ครับ บอกมาเธอะต่อรองกันได้ คุยกันได้ ครับ เราจะได้รู้ชะตาชีวิต คุณวารินทร์ทำข่าวสายเศรษฐกิจเคยได้ยินไหมบางครั้งเนี่ยมอเตอร์เวย์หรือดอนเมืองโทเวย์เนี่ยอีก 7 ปี ครับ ถึงจะหมดอายุสัมปทานทำไมเขารีบต่อล่วงหน้า ตอนนั้นผมก็ด่าเขาว่าเฮ้ยทำไมไปรีบต่อล่วงหน้า มีผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่า ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ว่าที่เขาต้องบอกล่วงหน้าเนี่ยเพราะเจ้าของผู้ประกอบการคนที่ได้สัมปทานเขาจะได้รู้ว่ารัฐบาลจะเอาอย่างไง ครับ ถ้าไม่ต่อเขาก็หอบทุนไปลงทุนทำโทนเวย์มอเตอร์เวย์ที่ประเทศอื่น ครับ ถ้ารัฐบาลจะให้ต่อสัมปทานเขาก็อยู่ต่อ ครับ อันเนี้ยคือเหตุผลสำคัญว่า ครับ เราต้องการคำตอบคุณวารินทร์ ครับ โอเคครับพี่สารีครับ คนอาจจะบอกว่าจำเป็นเหรอทีวีขนาดนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยขนาดผมทำทีวีเนี่ยผมยังไม่ได้ดูทีวีเลยนะครับ ดูผ่านมือถืออเป็นคอนเทนต์ที่ผลิตในรูปแบบทีวี แต่ว่าดูผ่าน device ที่เป็นมือถือแล้วเนี่ยเอาผู้บริโภคอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นก็ได้ไม่ต้องมีฟรีทีวีการมีฟรีทีวีมันจำเป็นไหมครับ จริงๆ ก็ต้องยอมรับนะว่าฟรีทีวีโดยส่วนตัวยังมองว่ามีความจำเป็น ลองคิดถึงประเทศเบลเยียมก็แล้วกัน ล่าสุดเนี่ยที่เบลเยียมรู้สึกว่าเราเข้าสู่ดิจิตอลมากเกินไปจนอาจจะเป็นอันตรายกับเด็กนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหรือแม้กระทั่งตอนนี้รัฐบาลทำคนละครึ่ง plus ครับ ก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าถึง
การใช้เงินในกรณีคนละครึ่ง plus ได้นะฮะเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยก็คิดว่าฟรีทีวีหรือฟรีทูแอร์อาจจะฟรีผ่านดาวเทียมหรือฟรีผ่านอะไรที่รัฐต้องช่วยสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยยังมีความจำเป็นทำไมถึงจำเป็นคือต้องบอกเลยว่าขณะนี้พอทุกคนต้องจ่ายเงินทุกคนต้องลงทุนและสูงมากขนาดนี้ทุกคนก็ต้องทำมาหากินถูกไหมอย่างน้อยก็เลี้ยงลูกน้องเลี้ยงบริษัททำอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งซึ่งตัวเองก็รู้สึกมากแล้วก็คิดว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นในฐานะสื่อสารมวลชนที่จะต้องช่วยกันทำงานเนี่ยมันจำกัดลงทันทีอย่างเช่นทำไมเราถึงทำเรื่องพรบอากาศสะอาดไม่ได้นะทำไมเราถึงทำเรื่องใหญ่ๆที่ประเทศเราควรจะเปลี่ยนแปลงได้ทำไม่ได้เพราะว่าทุกคนต้องอยู่กับวงจรพึ่งตัวเองเพราะนั้นมันก็ต้องคิดว่าเราจะพึ่งตัวเองยังไงกลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครใครชอบเราถูกไหมฮะเพราะนั้นถ้าเรามัวไปทำเรื่องกฎหมายทำเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศเนี่ยก็ไม่มีใครดูเราเพราะฉะนั้นเราต้องการประเทศที่ไปข้างหน้าต้องการประเทศที่เห็นร่วมกันในบางเรื่องที่ต้องมีฉันทามติในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้จากสื่อที่เป็นเรียกว่าธุรกิจเข้มข้นอย่างเดียวแต่เราต้องการความเป็นมืออาชีพความที่เขาหาข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนความเป็นอาจจะเรียกว่าสถาบันสื่อก็ได้นะฮะที่เรียกว่าคุณก็ต้องหาข้อมูลครบถ้วนไม่อยากจะบอกว่าอย่างเช่นเราอยากจะทำเรื่องนี้เราไม่ได้อยากจะดังแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงที่ทำให้คนเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ต้องช่วยกันทำอย่างเช่นวันนี้สภาองค์กรผู้บริโภคแถลงเรื่องเราจะฟ้อง Facebook ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะทำยังไงที่ทำให้สื่อจะช่วยยังไงที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย Facebook ต้องถูกจัดการทำไม Facebook ต้องถูกจัดการนะฮะแต่ว่าถ้าทุกคนอยู่ในวงจรที่เรียกว่าเฮ้ยเรากำลังจะตกงานเราจะต้องทำคอนเทนต์ที่ลูกค้าเราชอบเท่านั้นเนี่ยเนาะมันก็ไม่ง่ายนะฮะที่ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในประเทศยกตัวอย่าง2เรื่องก็ได้ซึ่งไม่ควรจะมีคนที่มีคำถามเนาะอย่างเช่นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะหรือเรื่องคอร์รัปชันหรือแม้กระทั่งเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งแม้กระทั่งจริงๆภาคธุรกิจก็เป็นประโยชน์กับภาคธุรกิจด้วยเพราะการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถแข่งขันได้เพราะนั้นไม่ได้ทำให้ธุรกิจเสียหายเลยเพราะนั้นก็คิดว่าถ้าเราไม่มีทีวีที่ทุกคนเข้าถึงได้เนาะมันน่าจะทำให้ประเทศเนี่ยกลายเป็นเสี้ยวเล็กๆเถียงกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นอยู่แล้วคือถึงแม้มีฟรีทีวีเนี่ยแต่ผมก็คิดว่าคือคนก็ไม่ดูทีวีนะครับแล้วทีวีฟรีจริงหรือเปล่าต้องถามอาจารย์พี่รองนิดนึงครับมันฟรีจริงไหมฮะที่ผ่านมาที่เรามีฟรีทีวีก่อนที่จะมีการประมูลกันก็ตามเนี่ยมันก็มีโฆษณานี่ครับมันฟรีจริงเหรอฮะอันนั้นคือส่วนที่เป็นการอุดหนุนนะฮะมันก็เป็นถ้าเขาไม่มีรายได้ตรงนั้นเป็นการอุดหนุนก็ฟรีไม่ได้มันก็เป็นรูปแบบ business model ของการทำทีวีฟรีทีวีก็คือว่าพี่สุภาพก็คงเข้าใจดี เพราะว่าถ้าไม่มีโฆษณาแต่ว่าปัญหาคือตอนนี้คือว่าด้วยการจังหวะตรงนี้ก่อนคุณวรินทร์จะได้เข้าใจฟรีทีวีคือไม่ต้องจ่ายผ่านเน็ตไม่ต้องจ่ายค่าดูไม่ต้องจ่ายเน็ตเปิดขึ้นมาฟรีผู้บริโภคไม่ต้องจ่ายตังค์ผู้บริโภคไม่ต้องจ่ายตังค์ถึงคุณบอกว่าถ้าดูมือถือเนี่ยเราต้องจ่ายค่าเน็ตทุกเดือนแล้วค่าเน็ตก็ขึ้นทุกเดือนถูกนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ freedom of expression การเสรีภาพในการที่จะสื่อสารติดต่อถึงกันนะครับเดี๋ยวได้คุยกันต่อนะครับในช่วงหน้าพักกันสักครู่หนึ่งนะครับอยู่กับ3 ท่านนะครับวันนี้ในเรื่องของอนาคตของทีวีไทยครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการกันต่อครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ
แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กลับมาติดตามถกไม่เถียงกันต่อนะครับ วันนี้เรานับถอยหลังทีวีเสี่ยงจอดับและทุนต่างชาติฮุบหน้าจอคนไทยจะตกงานพุ่งนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์พี่รงรอง คุณสารีและคุณสุภาพนะครับเมื่อสักครู่พี่สุภาพเนี่ยได้พูดถึงกสทช.ยังไม่มีคำตอบให้กับผู้ประกอบการเลยนะครับแล้วจะมีทันไหมครับเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยนะครับเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ต้องใช้เวลาแบบส่งแผนงาน 5 ปีเขาส่งไม่ได้อะครับ ค่ะก็เบื้องแรกต้องเข้าใจก่อนเพราะกสทชเนี่ยเป็นองค์กรกลุ่ม ครับ นะคะเป็นองค์กรกลุ่มมีอยู่ 7 คนนะแล้วก็แต่ละคนก็จะมีแอเรียที่รับผิดชอบในที่นั้นรับผิดชอบเรื่องโทรทัศน์เป็นหลัก ครับ นะซึ่งที่พี่สุภาพพูดเนี่ยเรื่องของแผนแม่บทก็ดีเรื่องรถแมพก็ดีจริงๆก็ทำงานร่วมกับทางสำนักงานก็ผลักดันมาตลอดจนกระทั่งมีร่างออกมาเรียบร้อยตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ครับ นะฮะแต่ว่าโอเคก็ต้องยอมรับความจริงว่ามีความล่าช้านะในเรื่องของการพิจารณาในระดับคณะกรรมการกสทช ซึ่งตรงเนี้ยก็คงจะไม่พูดให้เป็นดราม่านะว่ามันเกิดจากอะไรก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้าถามดิฉันคนเดียวนะนี่มาตรงนี้ก็คงพูดได้เป็นความเห็นส่วนตัวอย่างที่ว่านะความเห็นของตัวเองก็คือว่าก็พยายามผลักดัน แล้วก็เชื่อในคุณค่าของโทรทัศน์ในลักษณะที่เป็นสื่อที่ออกอากาศเพื่อสาธารณะแล้วก็เป็นเสมือนกับเซฟตี้เน็ตคือถ้าเรามองว่าประกันสังคมเป็นเซฟตี้เน็ตในแง่ของสวัสดิการสังคมโทรทัศน์ก็เป็นเซฟตี้เน็ตนะโทรทัศน์ที่เป็นโทรทัศน์ภาคพื้นดินโทรทัศน์พื้นฐาน ครับ ฟรีทีวีที่ทุกคนเข้าถึงได้ โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้ หรือว่าพื้นที่ที่อยู่อาศัยหรืออะไรต่างๆ ก็ตามเนี่ยอันนี้นี่ท่านก็ยังเชื่อว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นฐานเป็นเซฟตี้เน็ตที่ประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงได้ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของข้อมูลข่าวสารเท่านั้น แต่ว่าในช่วงของภัยพิบัติ เราจะเห็นว่าเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยถ้าเน็ตล่ม ครั นะ บ ถ้าเน็ตล่มเนี่ยถ้ามีระบบที่เรียกว่า emergency warning system ที่ผ่านหรือ early warning system เนี่ยที่ผ่านโครงข่ายของโทรทัศน์ภาคพื้นดินเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยประชาชนได้นะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะอยู่ในที่สูง เพราะว่าเสาของมาร์กเนี่ยอยู่ในที่สูงมันก็จะถ้าน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะขึ้นไม่ถึงตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องที่ตะกี้ที่พูดกันไปแล้วนะคือที่มองว่ามันไม่ใช่แค่การสื่อสารอย่างเดียวในการสื่อสารสู่สาธารณะแบบทับวันเวย์นะแต่ว่ามันคือพื้นที่สาธารณะเนี่ยอย่างรายการถกไม่เถียงเนี่ย ครับ ประเด็นอย่างเนี้ยซึ่งเป็นประเด็นที่เป็นนโยบายสาธารณะ แล้วเราทุกคนไทยทุกคนเนี่ย ครับ ได้รับผลกระทบเนี่ยถ้าไม่มีโทรทัศน์ที่เป็นโทรทัศน์พื้นฐานโทรทัศน์ที่เป็นฟรีทีวีโทรทัศน์ที่เป็นของทุกคนโทรทัศน์แห่งชาติของเราเนี่ย ครับ ประเด็นอย่างเงี้ยสตรีมมิ่งบริการสตรีมมิ่งเหรอหรือว่าจะเป็นโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นช่องโทรทัศน์บนอินเทอร์เน็ตเป็น YouTube Station จะมาพูดคุยประเด็นอย่างนี้เหรอเพราะฉะนั้นพื้นที่สาธารณะที่ ครับ นำเสนอประเด็นแล้วก็ถกอภิปรายประเด็นที่กระทบกับทุกคนเนี่ย ครับ มันก็ต้องมีพื้นที่ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมเป็นนอกจากนั้นมันยังมีเรื่องอื่นนะมีเรื่องวัฒนธรรม ครับ เพราะเราพูดถึงสื่อคืออะไรสื่อคือการสื่อความหมายความหมายคืออะไรความหมายคือวัฒนธรรม ครับ สิ่งที่จะผูกโยงคนไทยเข้าด้วยกันคนไทยในเจเนอเรชันต่างๆ คุณค่าที่เป็นคุณค่าร่วมของ ครับ คนในสังคมเนี่ย ครับ ถามว่ามาจากไหนส่วนหนึ่งนะฮะส่วนหนึ่งก็เนี่ยก็คือสื่อที่เป็นในระดับสาธารณะอย่างโทรทัศน์นี่แหละ ผมมีคำถามทั้ง 3 ท่านสามารถแจมได้เลยนะครับ คือมันต้องมีกี่ช่องครับ คือตั้งแต่ที่เริ่มเป็นดิจิทัลมาเนี่ยเราก็เห็นว่ามันดูจากจำนวนประชากรของเราเนี่ยมันควรจำเป็นต้องมีมากช่องขนาดนั้นหรือเปล่า แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าประมูลกันจนหมดหน้าตัก แต่ไม่มีเงินเหลือมาพัฒนาคอนเทนต์นะครับคนที่ทำงานประจำอยู่ในสื่อองค์กรต่างๆเนี่ยก็ยังต้องทำงานเพิ่ม เงินไม่ได้เพิ่ม แต่ทำงานหนักขึ้น มีคนถูกเลย์ออฟนะครับเพราะว่าคือนี่พูดจากประสบการณ์ได้เลยนะครับว่าจากเพื่อนร่วมงานในแต่ละช่องที่ได้ยินกันมาเนี่ยบางคนก็ออกไปเลยนะครับก็คือเลือกอาชีพใหม่ไปเลย มีเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ไม่มีนะครับ ใช่ ใครเป็นคนกำหนดครับว่าต้องมีเท่านี้ช่องแล้วที่ทำกันอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยเปิดไปส่วนใหญ่ก็คือเพื่อความอยู่รอดก็ต้องขายของถูกไหมครับ กสทชชุดแรกเป็นคนกำหนด ตอนนั้นเนี่ยคนในวงการโทรทัศน์ทักท้วงว่าเฮ้ยการเปลี่ยนผ่านทีวี
จากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเนี่ยในหลายประเทศเขาค่อย1 ช่องก่อน 2 ช่อง 3 ช่องดูก่อน ครับ แล้วค่อยเพิ่มเข้ามา ครับ ของเราเนี่ยเอาเต็มแม็กเลย ทีวี 24 ช่อง ถามว่าทั้งหมดมัน โอ้ 48 แต่ธุรกิจเนี่ย 24 ครับ ถามว่าทำไมต้องเอาทีเดียว 24 อ่า กสทชชุดนั้นเขาก็ต้องคิดว่าเฮ้ยประมูลเสียให้เสร็จในช่วงที่เราเป็นกสทชนี่แหละความหมายนี้ก็คือจัดการเสียให้เสร็จ คนก็ทักท้วงว่ามากไปดูไม่ไหว24 ช่อง ครับ ดูไม่ไหว ความหวังของคนที่ไปประมูล อยากรวย นี่ธรรมชาติ เอาตัวตั้งเอาช่อง 7 ช่อง 3 เป็นตัวตั้งว่ามีกำไรปีหนึ่งเท่านั้นเท่านี้ ขอแค่ 10% ของช่องนี้อยู่ได้แล้ว คนดูทีวีก็มีความหวังว่าเมื่อทีวีมีมากช่องขึ้น การแข่งขันจะทำให้รายการทีวีมีคุณภาพและหลากหลายมากขึ้น แต่มันตรงกันข้ามนี่ฮะ ใช่ ความรู้สึกผมไปที่ไหนคนก็บอกว่าเปิดช่องไหนก็เหมือนกัน ข่าวก็เหมือนกัน ครับ ขายของเหมือนกัน เอาคนมานั่งถกเถียงพูดกันเหมือนกัน ครับ แล้วไม่มีอะไรใหม่ ผมก็อธิบายว่า คนทำทีวีเขาก็อยากทำรายการดีๆออกมานะ อยากซื้อรายการดีๆออกมา แต่ไปติดขัดตรงรายการที่มีคุณภาพเรตติ้งไม่มี ครับ ไปเจอปัญหานั้นเข้าไปอีก รายการที่คุณภาพรายการที่มีลงทุนสูงเรตติ้งไม่ขึ้น ครับ ขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะฮะคือจริง ๆ เรื่องของจำนวนช่องเนี่ยดิฉันไม่ได้มีส่วนร่วมนะว่ามาชุดในชุด 2 แต่ว่าเท่าที่สอบถามดูเนี่ยมันก็มีสองมุมนะมุมหนึ่งก็อย่างที่อาจจะเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์สุภาพพูดนะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยเราต้องมองในเชิงประวัติศาสตร์นิดหนึ่งนะประวัติศาสตร์ของคลื่นความถี่นั้นที่ใช้ในกิจการโทรทัศน์เนี่ยเมื่อก่อนมันคืออะไรมันคือการโมโนโปลีโดยรัฐถ้าเราจำได้เนี่ย3 5 7 9 11เนี่ยเป็นของรัฐทั้งหมดช่อง 3เนี่ยจริงๆก็คืออสมทใช่ไหมฮะแต่ว่าสัมปทานระยะยาวไปช่อง 7 ก็เป็นของกองทัพบกก็เหมือนกันสัมปทานระยะยาวไปช่อง 5 ช่อง 9 นี่คืออสมทเหมือนกันช่อง 11 ก็คือกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นรัฐหมดนะถึงแม้แต่ไทย PBS ซึ่งก่อนหน้าคือ ITV ก็คือสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมันก็เลยทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยที่เป็นผู้ทำคอนเทนต์นะก็จะรู้สึกว่าสถานีเนี่ยมีอำนาจมากนะเพราะคือมันคือโมโนโปลีพูดง่ายๆคือโมโนโปลีโดยรัฐทั้งหมดนะไม่มีเอกชนเลย พอมันเปิดขึ้นมานะก็มีหลายเจ้าที่อยากจะเข้ามานะแล้วก็อาจจะมีการล็อบบี้เหมือนกันบอกว่าอยากให้มีหลายๆช่องคืออยากจะมี standing อยากจะมีที่ให้กับคนทั้งหมดคนอยากจะเข้ามามันเยอะส่วนก็มันปิดกั้นไว้นานด้วยโมโนโปลีของรัฐเนี่ยมันก็เลยมีคนอยากจะเข้ามาเยอะแล้วก็ส่วนหนึ่งในการแข่งขันที่ท่านสุภาพพูดไปแล้วเนี่ยก็คือมันก็เลยทำให้ราคาขึ้นสูงค่อนข้างมากอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการแข่งขันอันนี้จริงๆพูดในมุมที่เป็นนักวิชาการทางนิเทศศาสตร์เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าการแข่งขันในสื่อเนี่ยไม่ได้นำไปสู่คุณภาพของ Product หรือผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นไม่เลยมันมีประวัติศาสตร์นี่พูดเดี๋ยวในเชิงประวัติศาสตร์เหมือนกันในนานาชาติก็ตามนะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีคำพูดว่า the penny press ก็คือเวลาที่การลงทุนในหนังสือพิมพ์นะฮะในยุคประมาณต้นศตวรรษที่ 20นะค่าต้นทุนในการผลิตหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเนี่ยแค่1เพนนีแล้วก็เกิดเพนนีเพรสก็เกิดผู้ประกอบการหนังสือพิมพ์เยอะแยะมากมายแล้วมันนำไปสู่อะไรมันไม่ได้นำไปสู่คอนเทนต์หรือว่าคุณภาพของคอนเทนต์ที่ดีขึ้นมันนำไปสู่ที่เราเรียกว่า yellow journalism หรือว่าวารสารศาสตร์แบบกากๆนะก็คือว่าขายเรื่องใต้เตียงขายเรื่องอย่างที่เราเจอในขยี้ข่าวในปัจจุบันเนี่ยคือยิ่งมีผู้ประกอบการมากมันไม่ได้นำไปสู่คุณภาพของคอนเทนต์ที่ดีขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเจอนี่คือแบบเป็นคลาสสิกเลยแล้วพูดจากมุมของคนทำงานเองเนี่ยพอช่องหนึ่งทำเรื่องนี้แล้วมันฮิตขึ้นมาเนี่ยช่องอื่นก็เรียนแบบตามคือมันก็เลยกลายเป็นแรงกดดันนะครับว่ามันไม่มีมันมีหลากช่องก็จริงเนี่ยแต่ทุกคนก็ไปในทางเดียวกันหมดแล้วสุดท้ายพอมาเจอสื่ออินเทอร์เน็ตอีกหลังจากประมูลก็ได้ไม่กี่ปี เราก็มาด้วยคลื่นของยุคดิจิทัลโซเชียลมีเดีย3G เจอบรอดแบนด์ไลฟ์เฟซบุ๊กอะไรต่างๆทางเลือกใหม่ของผู้บริโภคที่มาใช่ไหมครับคอนเทนต์ครีเอเตอร์มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ทุกคนก็
มีถึงแม้จะเป็นต่างชาติก็จริงนะครับ คือที่มาคุยกันวันนี้ว่าต่างชาติจะแบบว่ามาฮุบหน้าจอหรือว่า OTT over the top จะมาคุมกันหมดเนี่ยคือมันช้าเกินไปแล้วหรือยังครับที่เราจะมาพัฒนา OTT ของตัวเอง แล้วคนจะย้ายมาไหมนะครับคนจะย้ายมาจาก Facebook จาก YouTube มาสู่อะไรที่เป็นแบรนด์ไทยหรือเปล่าถูกไหมมันก็ช้าไปแล้วคือจริงๆเรนก็คิดว่ามันก็ถ้าทำก็ต้องรีบทำอ่ะ ก็ถือถ้าไม่ทำเลยยิ่งเสียหายมากกว่านี้ ครับ แล้วก็คิดว่าคือจะทำยังไงที่ทำให้คือมันก็มีสองทางหนึ่งก็คือขณะนี้ก็มันก็สะท้อนว่าแต่ละช่องก็ต้องหาทางออกของตัวเองถึงแม้ว่ารัฐบาลอาจจะช่วยไปแล้วบ้างนะว่าอย่างเช่นช่วยลดค่าประมูลช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่น แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นทุกช่องก็ต้องรู้ว่าพื้นที่ของตัวเองเป็นพื้นที่แบบไหนแล้วก็คล้ายๆกับว่านอกจากพื้นที่ของตัวเองเป็นพื้นที่แบบไหนแล้วเนี่ยทุกช่องก็ต้องมีขายของถูกไหมฮะขายของให้ผู้บริโภคซื้อของเนาะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอยู่ได้ องค์กรผู้บริโภคจริงๆก็ต้องบอกว่าเราอยู่ในสถานะที่อีหลักอีเหลือมากนะส่วนหนึ่งก็เห็นใจเนาะส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าโอ้โหโฆษณามันมากมายมหาศาลนะโฆษณามันมากมายมหาศาลแล้วก็คอนเทนต์ที่จะมาทำให้ผู้บริโภคได้เรียกว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงมีพลังมี passion ต่างๆเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วจริงๆไอ้ Facebook หรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะว่าglobal platform ทั้งหลายก็ไม่ได้ตอบคำถามถูกไหมฮะเขาก็ทำมาหากินเขายิ่งทำมาหากินแล้วเอาเปรียบเล็กๆอันเนี้ยยิ่งมากขึ้นอย่างเช่นเดิมเนี่ยอาจจะชวนคุณไปทำรายการชวนคุณไปทำสตรีมมิ่งในเขาแต่ตอนนี้เขาก็ทำของเขาเองเขาก็มีอินฟลูเอนเซอร์ไปทำหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็ได้อาจจะเรียกว่าขอโทษนะเศษทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับสภาพแบบนี้ไหมครับคือแม้แต่นโยบายของแต่ละช่องที่เป็นทีวีเองนะครับก็ต้องมีพื้นที่ในแพลตฟอร์มเหล่านี้ด้วยเหมือนกันถูกแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ถูกไหมก็ต้องสปอนเซอร์จนบางทีแบบว่าโฟกัสในทีวีเนี่ยน้อยกว่าโฟกัสที่ให้กับทางดิจิทัลมีเดียด้วยซ้ำเพราะว่าตรงนั้นคือส่วนที่มันสร้างรายได้นะครับแต่ทีวีก็คือในเมื่อประมูลมาแล้วช่องมันยังอยู่ก็ต้องทำคอนเทนต์ออกไปนะครับแต่ว่าทีนี้แล้วสรุปแล้วถ้าเกิดผมแล้วก็ดูรีรันผมโลกสวยว่าได้ประมูลต่อแน่นอนแต่ควรจะกี่ช่องครับตอนนี้คุณวารินผมเมื่อกี้ที่เราพูดเราไม่ได้ดังใจกับทีวีดิจิตอลที่มีมากมายหลายช่องไม่ได้สนใจกับคอนเทนต์เราไม่ได้ดังใจกับนั่นนี่นั่นแต่ว่ามองในมุมกลับนะเสน่ห์ของโทรทัศน์คือความถูกต้องและแม่นยำของข่าวครับเวลานี้เวลาเราบริโภคข่าวเด้งขึ้นมาในมือถือเนี่ยนะเราไม่รู้จะเชื่อดีไม่เชื่อดี จนกว่าออกทีวีข่าวนั้นออกทีวีเราเชื่อแต่สภาพแบบนี้ครับก็ต้องคอยตามแก้ไขกันอยู่ตลอดเวลาว่ามีข่าวปลอมข่าวโน้นข่าวนี้ครับยกตัวอย่างสมัยก่อนนะคุณวารินจะเห็นภาพเลยข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเป็นข่าวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเชียร์รัฐบาลเกินไปเข้าข้างผู้มีอำนาจไม่มีความหลากหลายไม่เป็นข่าวที่เชิงต่อสู้แต่เสน่ห์ของวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ก็คือว่าเมื่อเกิดข่าวอะไรขึ้นมาแล้วคนไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยคนจะรู้ว่าจริงก็ต่อเมื่อกรมประชาสัมพันธ์ออกข่าวนึกออกไหมฮะกรมประชาสัมพันธ์ออกข่าวแปลว่าจริงเหมือนกันเดี๋ยวนี้เนี่ยในจอโทรทัศน์เนี่ยมันมีข่าวหลากหลายที่เราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงครับแต่มันจะการันตีได้ต่อเมื่อโทรทัศน์ออกเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในช่วงหน้านะครับว่าถ้ามีการประมูลต่อเนี่ยควรจะมีกี่ช่องแล้วทีวีเนี่ยจะอยู่ร่วมกับสื่อดิจิทัลที่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับในแง่ของคอนเทนต์เนี่ยจะบริหารกันอย่างไรให้ผู้บริโภคนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและไม่กระทบกับความมั่นคงของประเทศด้วยนะครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ
บ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอ้วยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้อง กลับมาติดตามถกไม่เถียงกันต่อนะครับหาอนาคตของทีวีไทยกันนะครับหลังจากที่ใบประกอบกิจการทีวีจะหมดอายุลงในปี 2572 นะครับต่างชาติจะมาฮุบหน้าจอคนไทยจะตกงานหรือเปล่าทีวีของเราจะจอดับหรือเปล่านะครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์พี่รงรองคุณสารีและคุณสุภาพนะครับคือภายใต้ร่างแผนแม่บทใหม่ของกสทชเนี่ยนะครับกำลังมีการเตรียมที่จะผลักดัน National Streaming Platform นะครับเพื่อเป็นแพลตฟอร์มกลางของประเทศรองรับผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลที่จะหมดอายุใบอนุญาตในปี 2572 ให้มีช่องทางออกอากาศที่มั่นคงและประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้สะดวกขึ้นนะครับและมีแผนจะเจรจากับผู้ผลิต Smart TV ทุกแบรนด์ด้วยนะครับเพื่อที่จะกำหนดให้มีการแสดงผลช่องทีวีดิจิทัลภายในหน้าแรกหรือว่าโฮมสกรีนของตัวเครื่องเพื่อป้องกันไม่ให้คอนเทนต์ไทยนั้นถูกกลืนหายไปท่ามกลางกระแสแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่จากต่างชาติคือเวียดนามเนี่ยเขามี VTV Go นะครับสรุปช่วงนี้ผมต้องได้คำตอบแล้วล่ะว่าเราควรจะมีกี่ช่องครับหลังจากปี 72 เนี่ยฮะแล้วจะอยู่ร่วมกันกับคอนเทนต์ที่มันกระหน่ำมาทางออนไลน์แล้วก็ไม่มีการสกรีนนะครับมีปฏิกิริยาตลอดเวลาเลยครับในสังคมที่ว่าทีวีขยับปุ๊บก็โดนนี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้โดนเซ็นเซอร์ต้องเซ็นเซอร์ตัวเองบ้างในหลายๆครั้งนะครับไม่ใช่แต่รัฐบาลแต่ว่าเซ็นเซอร์ให้กับนายทุนที่อยู่เบื้องหลังของช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ออนไลน์เนี่ยได้เต็มที่เลยนะครับเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรด้วยนะครับเอาอาจารย์พี่รงรองก่อนครับว่าเราควรจะมีกี่ช่องครับหรือที่เตรียมไว้ตอนนี้ที่จะให้ต่อไปกี่ช่อง ตอนนี้เป็นมีโมเดลมีหลายโมเดล ครับ แล้วก็รอการพิจารณาของบอร์ดกสทชอยู่นะฮะก็มีที่ทำในเชิงเทคนิคฝ่ายวิศวกรรมโทรทัศน์ทำไว้ก็อาจจะมีให้เป็นคอมบิเนชันกันเพราะว่าจริงๆมันจะมีเรื่องของคุณสมบัติทางเทคนิคที่จะทำให้จำนวนช่องเนี่ยได้มากแค่ไหนอย่างไรนะจะมีทั้ง 4K บวกกับ HD นะหรือว่าเป็นแค่ HD คือ High Definition บวกกับ Standard Definition ไหมอะไรต่างๆจะมีโมเดลให้เลือกนะแต่ว่าเท่าที่ประเมินดูอันนี้ก็ต้องตอบด้วยเป็นคำตอบของดิฉันคนเดียวนะเพราะว่าจริงๆไม่ใช่มติกสทชก็อาจจะต้องเป็น HD ทั้งหมดแล้วจำนวนเนี่ยต้องลดลงแน่นอนนะก็คงไม่ใช่15 ช่องหรือว่า24 ช่องแน่นอน
แล้วในแง่คอนเทนต์นะครับคือจะมีการแบ่งอีกไหมครับว่านี่ต้องเป็นช่องข่าว ไม่มีแล้ว ตอนนี้มันมั่วไปหมดแล้วด้วยเหมือนกัน ไม่น่าจะมีแล้วเพราะว่ามันเซกเมนต์มันมากเกินไป แล้วเอาเข้าจริงๆ ถึงเวลาแบ่งเป็นช่องข่าวแต่ว่าช่องวาไรตี้เขาก็ทำข่าว เขาก็ทำข่าว ใช่เพราะฉะนั้นการแบ่งอย่างนั้นก็คงไม่มีแล้ว เป็นอย่าง ครับ นั้นค่ะแต่ว่าประเด็น2ประเด็นที่คุณวารินได้กรุณาพูดถึงไปคือเรื่องของ national streaming platform ในฐานะที่เป็นช่องทางเป็นช่องทางเป็นแพลตฟอร์มที่จะรองรับโทรทัศน์พื้นฐาน เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าผู้ชมเนี่ยได้ย้ายฐานการดูเนี่ยนะจากที่เป็นเคเบิลเป็นดาวเทียม หรือว่าเป็นโครงข่ายมักที่เป็นเสาหลวดกุ้งก้างปลาเนี่ยไปสู่อินเทอร์เน็ตเยอะแล้วนะตอนนี้จริงๆตามสถิติเนี่ยประมาณ 40% ที่ดูผ่านอินเทอร์เน็ตแต่ทำยังไงที่ทำให้แพลตฟอร์มต่างชาตินะหรือแพลตฟอร์มที่รวบรวมเนื้อหาเป็น aggregator เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเทลโคเป็นบริษัทโทรคมนาคมเนี่ยไม่ครอบงำตรงนี้ก็คือว่าก็ต้องมีแพลตฟอร์มตรงนี้ซึ่งถ้ามีแพลตฟอร์มตัวนี้แล้วก็จะมีลักษณะที่มีไอคอนที่ยูนิฟายให้ทั้งหมดเลยนะทุกช่องที่ได้รับผ่านการประมูลหรือได้รับการคัดเลือกหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นผู้รับใบอนุญาตเนี่ยตรงนี้ก็จะต้องมีการดีลกับ OEM คือผู้ผลิตโทรทัศน์ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสมาร์ททีวีทั้งหมดเนี่ยว่ามันจะต้องปรากฏในหน้า user interface หน้าแรกอย่างเด่นชัดนะฮะซึ่งในต่างประเทศเนี่ยหลายประเทศก็ทำแล้วมีกฎนะมีในออสเตรเลียในอังกฤษเนี่ยมีกฎชื่อว่า prominence ก็คือว่าโทรทัศน์ที่เป็นโทรทัศน์สาธารณะเนี่ยที่ออกอากาศแบบสาธารณะไม่ใช่แค่โทรทัศน์สาธารณะเท่านั้นเนี่ยจะต้องปรากฏอย่างโดดเด่นในหน้า user interface แต่อันนี้ก็ต้องมีคอชั่นนิดนึงว่าของไทยเนี่ยเลกาซี่ของเรานะตำนานทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องโทรทัศน์ของเราเนี่ยโทรทัศน์สาธารณะเนี่ยอาจจะไม่ใช่ในมีคุณค่าในการรับรู้ของประชาชนเท่ากับในยุโรปซึ่งเขาทำกันมานานเขาทำมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2แล้วมันเหมือนก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเขาซึ่งตัวนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ผลิตคือช่องรายการเหมือนกันที่จะต้องพิสูจตรงนั้นนะว่าคุณควรค่ากับการปรากฏอย่างโดดเด่นบนหน้าจอนะไอ้ที่เราพูดกันไปนะการขยี้ข่าวการขายของอะไรต่างๆเราเนี่ยมันก็อาจจะต้องดูให้ชัดเจนมากขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทีวีเขาเรียกร้องกันมานานว่าพอสิ้นปี 72 ทุกวันนี้คนดูทีวี1ดูด้วยไอ้เซ็ตท็อปบ็อกซ์ซึ่งเดือดน้อยเต็มทีแล้วนะที่แจกกันเนี่ยนะ2ดูผ่านดาวเทียม 4U band 3,500ค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วว่าปี 72 พอหมดสิ้นใบอนุญาตเขาไม่ให้เราใช้ 4U band 3,500เขาเอาไปทำอย่างอื่นในด้านโทรคมนาคมจะดูด้วยยังไงฉะนั้นเราก็บอกว่าถ้ามี OTT เนี่ยออกเงินหน่อยกสทชเป็นเจ้าภาพให้หน่อยเถอะคนจะได้เข้าถึงได้เมื่อเวลาจะต้องต่อใบอนุญาตออกไปต่อไม่งั้นแล้วเนี่ยต่อใบอนุญาตดูด้วยอะไรล่ะดูด้วยอะไรนี่เรื่องที่1เรื่องที่2ที่คุณวรินทร์เกริ่นไว้พวกผมนี่นักเรียนดีนะจ่ายค่าเทอมเต็มจ่ายค่าเทอมเต็มไอ้นักเรียนที่ไม่จ่ายค่าเทอมเนี่ยมาแอบเรียนเอาหลังห้องเนี่ยมันทำอะไรก็ได้นะดูโลกออนไลน์เนี่ยข่าวอะไรก็ได้แต่พวกผมอะไรผิดปั๊บจะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยกลั่นกรองเขามีมอนิเตอร์ข่าวเลยมีคนคอยเฝ้าตลอด24ชั่วโมงช่องนั้นก็ถูกเรียกช่องนี้ก็ถูกเรียกผมเข้าใจถูกใช่ไหมหลังก็คือพวกโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์คอนเทนต์ครีเอเตอร์นี่ทั้งหมดมีเป็นแสนรายมีเป็นแสนรายที่เสนอข่าวโดยไม่มีความรับผิดชอบไม่มีใครเตือนเขาไม่ได้ไม่มีกฎหมายไปเตือนเขาแต่พวกผมเสนอข่าวคนฆ่าตัวตายสั่งปรับกสทชคุมแต่ทีวีเหรอฮะมีแผนกคุมพวกคอนเทนต์ออนไลน์ด้วยไหมครับถามสิอันนี้เป็นประเด็นไงประเด็นเรื่องของการกำกับดูแล OTT ซึ่งจริงๆแล้วมีมติกสทชตั้งแต่ปี60ตอนนี้มีคนกำกับดูแล OTT ไหมครับถ้าเป็นเนื้อหาที่บนเนื้อหาที่อยู่บนพื้นที่ออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นพรบคอมตามมาตรา14มาตรา15ซึ่งก็จะเป็นกระทรวง DES เป็นหลักแต่นั้นจริงๆเนี่ยโมเดลมันก็เป็นโมเดลของอดีตไปแล้วอะคือมันบอกว่าตามมาตรา14ก็คือผู้ที่นำเนื้อหาเข้าสู่ระบบที่เป็นเนื้อหาที่เป็นเท็จเนื้อหาที่ทำให้เกิดความตื่นตระหนกเนื้อหาลามกอนาจารมันเป็นลักษณะผู้แต่มันไม่กำกับมันไม่ได้เน้นกำกับแพลตฟอร์มไม่ทันกินกำกับแบบนั้นไม่ทันกินเดี๋ยวนี้นะในจอโทรทัศน์เนี่ยอะไรหวาดเสียวเบลอหมดเห็นหน้าไม่ได้เบลอหมดชื่อคนไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเอาแต่ในโลกออนไลน์เนี่ยมันใส่กันเต็มที่เลยถามว่าคนอยากดูของใคร
ก็แน่นอนฮะคือมันเป็นเหมือนกับ จริง หลอก จริง ตัวเองอะ จริงๆมันมีร่างนะฮะมีร่างของการกำกับดูแล OTT แพลตฟอร์มที่ให้บริการแพร่ภาพกระจายเสียงผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ครับ จริง ๆ แล้วอนุแพลตฟอร์มดิจิทัลในกสทชเนี่ยทำเสร็จตั้งแต่ปี 66 นะแต่ว่ายังเพิ่งได้รับการบรรจุวาระเมื่อปี 68 นะแล้วก็ยังรอคิวในการ เห็นไหม พิจารณาอยู่ อันนี้เรื่องใหญ่สุด อันที่ไม่สามารถพิจารณาโดยกสทชเนี่ยใหญ่สุด ครับ ใหญ่มากกว่าที่จะคุยว่าเราจะมีกี่ช่อง หรือว่าเราจะดูผ่านอะไร แต่ขณะนี้กสทชเนี่ยไม่ยอมพิจารณา อ่ะ ไม่ยอมคือตั้งวาระแล้วก็ไม่พิจารณาถอยออกถอยออก ทำไม ถ ถึงไม่ยอม ก เดี๋ยวผมต้องไปหาคำตอบต่อนะครับ สแกน QR code แล้วก็มาชมกันต่อในช่วงออนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เราออกรายการกันทางทีวีนั้นหมดเวลาของรายการแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ชมอยู่ทางทีวีนะครับก็ขอบพระคุณคุณสารีคุณสุภาพและอาจารย์พี่รงรองนะครับผมวารินนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในออนไลน์นะครับยังต้องมีคำตอบอีกเยอะครับ ที่ยังคาใจอยู่นะครับว่าทำไมมีแล้วทำไมถึงยังควบคุมไม่ได้นะครับแล้วเราจะตามทันไหมนะครับช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันต่อนะครับไปชมกันต่อที่ออนไลน์เลยครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เด็กนะ อ๋อ ถ้าใครกินทิพรสงานปลาทิพรสเนี่ยสุดยอด ใช่ พระตอนนั้น เขาก็จะพูด น้ำปลาปลอมมันเยอะไง ตอนนี้ออนแล้วเหรอฮะ น้ำปลาแช่เอาหนังไปแช่ทำเป็นน้ำปลาอะไรผมเคยไปชลบุรีนะไปทำข่าวสกู๊ปเรื่องเนี้ย แล้วกระบวนการผลิตเขาคือชัด ตอน เจ นี้ น ออนไลน์ ไม่มี แล้วนะครับ ปลาไม่มีอะไร สิ่งที่พูด ทั้งนั้น ตอนนี้ออนแอร์อยู่แล้วนะครับออนไลน์ เอาน้ำปลาปลอม แล้วนะค สิ่งที่พูดออนแอร์อยู่ รับสิ่งที่พูดออนแอร์แล้วนะครับ ขอโทษตาย ได้ ขอ ยิน โทษ แล้วนะครับ เราคุยเรื่องน้ำปลาอยู่ คุยเรื่องน้ำปลาได้เลยฮะเต็มที่เลย กลายเป็นโฆษณาให้เขาไป อ่ะโอเคอ่ะผมมีเวลาพี่มีเวลาถึง5โมงพี่ต้องเริ่มแจกสปอนเซอร์กี่โมงครับหมายถึงโอเค ไอพี่สุภาพฟังเนี่ยป่ะคุณวารินทำกันบ้านมาดีมาก ไอ้ อะไร ที่ นะ พูดอ่ะอยู่ในแผนแม่บทหมดแล้ว อะไรนะ ไอ้ที่พูดทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ มีหมดแล้ว ทีมโปรดิวเซอร์เขาเก่ง ไม่ใช่เนี่ย อ๋อ อย่างที่พูดไง โอเค ขวัญไม่ต้องพูดเองเลยเห็นป่ะมันอยู่หมดแล้ว ก็นี่ไง ครับ ที่เขาโปรยเมื่อกี้อะครบหมด ครบหมดแล้ว ไอ้ที่อะไรทั้งหลายที่เราเถียงเงินว่าเอ้ยมันควรจะมีมันมีหมดแล้ว แต่ว่า เขา มัน ไม่ ต้อง พิ ทำ จาร ให้กส ณา ทชพิจารณา ครับ ก่อน ไม่พิจารณาถ้าอย่างที่พูดอ่ะ ไปฟังเสียงคน เขากลัว อุตสห อะไร สื่อกันครับว่าคิดยัง เขา ไง กลัว นะค อะไร รับโอเคอ่ะสองช่องวันคุณบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ที่พูดถึงผลกระทบเรื่องนี้ไป อันนี้คือคอมเมนต์เข้ามาเหรอฮะ ไม่มีเสียงน้องเขาเตรียมเสียงคนในวงการไว้อ่ะต่อได้เลยไหมครับ มีกำไรอยู่ช่องเดียวอะ ช่องไหน คนเขาขาย TNN คอนเทนต์เยอะ เขาก็ได้อยู่เพราะว่าเขาคือ True เขามี เขาก็มีสินค้าในเครือเยอะไงฮะยังไงช่อง TNN ก็คงได้ไปต่อมั้ง ที่เนี่ยก็ เพราะว่ามันก็คือเครือไงฮะเครือ CP ของพี่ด้วยฮะ นี่เอาวางเฉยๆหรือแจกด้ เดี๋ วย ยวแจกด้วยครับ เดี๋ยวพี่ได้กัน ตอนนี้ดมได้แล้วครับ แต่อ้วยอันเนี่ยพี่ยังรู้สึก คอนเซนต์บอกว่าสามารถวางไว้ที่หน้าตัวเองได้ พี่ไม่ค่อยเห็นด้วย ถ้างั้นพี่เก็บจาก พี่ใส่กระเป๋าไป แต่จริงๆอ้วยอันพี่ก็โอเค อ๋อโอเคค่ะอย่าลืมบอกพี่นะถ้างั้น อะไรฮะ อะไร อ้วยอัน โอเค แต่ว่าพี่สุภาพได้ใช่ไหมคะวางไว้ที่หน้า ได้ไม่มีปัญหาของ พี่สุภาพ นี่เขาต้องเห็นแก่สมาคมไอ้ ผู้บริโภค โอเค เพราะว่า อ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นธรรมกั ทั้ บ งหมด เจ้า เลย อื่ ใช่ น ไหมแต่ว่าอาจารย์พี่ลอง อย่าวางเลยเดี๋ยว ครับ เดี๋ยวดราม่า ไม่รับฮะ เดี๋ยวเอา พี่สภาพคนเดียว อะไรนะ เดี๋ยวแจกของให้พี่คนเดียวครับ อ๋อ ฮะรวมกันแล้วไม่เกิน 3,000 โอเค ไป
พร้อมครับไปเลยฮะสวัสดีครับถกไม่เถียงวันที่ 4 มิถุนายน 2569 มาต่อกันที่ช่องทางออนไลน์นะครับกับอนาคตของทีวีไทยครับที่เสี่ยงจอดับนะครับเมื่อใบอนุญาตประกอบกิจการนั้นจะหมดอายุลงในเดือนเมษายนปี 2572 นะครับทีวีดิจิทัล 15 ช่องถ้าไปต่อเนี่ยจะเหลือกี่ช่องนะครับและคอนเทนต์ที่กระหน่ำกันมาทางออนไลน์นะครับซึ่งก็เป็นคู่แข่งที่สำคัญของคอนเทนต์ทางทีวีมาตรฐานไม่เหมือนกันเลยนะครับเราเหมือนกับอยู่ในโลกคู่ขนานกันเลยก็ว่าได้นี่นะครับจะมีทางออกในเรื่องนี้อย่างไรนะครับไปฟังเสียงของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสื่อกันดีกว่าครับว่าเขาคิดอย่างไรก่อนที่จะกลับมาฟังมุมมองของศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พี่รงรองรามสูตรกสทช.ด้านกิจการโทรทัศน์นะครับคุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคและคุณสุภาพคลี่ขจายนายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยนะครับไปฟังเสียงของผู้สื่อข่าวจากช่องวันครับคุณบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ที่พูดถึงผลกระทบในเรื่องนี้ไปฟังกันก่อนเลยครับตอนนี้ต้องเริ่มคิดแล้วแหละครับว่าถ้าไม่ทำข่าวแล้วจะไปทำอะไรรถแมพของกสทช.ยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็รอกันมานานแล้วนะครับทำให้อีก2 ปีที่จะต้องเริ่มต่อสัญญากับกสทช.หลายช่องก็อาจจะไม่ไหวแล้วก็ไม่ได้ไปต่อผลกระทบหลักๆคือคนในวงการสื่อจะตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มแล้วมีคนเนี่ยหลุดออกจากวงการสื่อวงการโทรทัศน์เนี่ยนะครับไปมากกว่า 20,000 คนแล้วนะฮะแล้วณปัจจุบันตอนนี้ก็ยังมีการปรับขนาดลดขนาดเพิ่มความอยู่รอดให้กับองค์กรอยู่เอาออกกันทีนึงเนี่ยก็หลักร้อยคนถ้าในอนาคตเนี่ยไม่มีทีวีนะหมายถึงว่าทีวีจอดำเลยหลายๆช่องเหลือทีวีอยู่ไม่กี่ช่องอะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่มีเลยอะไรเงี้ยทำยังไงกันดีอาจจะต้องมีแอปพลิเคชันรวมโทรทัศน์ไทยนะครับซึ่งมันจะต้องเป็นแอปพลิเคชันที่ฟรีในการดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานทั้งหมดแต่ปัญหาก็คือไม่ใช่คนในประเทศไทยทั้งประเทศที่จะมีอินเทอร์เน็ตขนาดโครงการต่างๆของรัฐที่จะต้องไปสแกนไปสมัครไปอะไรยังพบว่าตกหล่นแล้วมีปัญหาในส่วนนี้อยู่เลยดร.แนทบอกว่าตอนนี้พอความไม่ชัดเจนของรถแมพของทางกสทช.เวลาจะทำการเรียนการสอนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับแต่อีกหน่อยแพลตฟอร์มมันจะไม่มีแล้วไงครับแต่ตัวคุณครูเองเนี่ยตัวอาจารย์เองเนี่ยคือก็ไม่กล้าที่จะบอกกับลูกศิษย์ว่าเรียนให้เต็มที่จบไปมีงานทำแน่นอนพูดไม่ได้แล้วเพราะว่าคนในวงการสื่อณเวลานี้ก็ออกกันไปทำอย่างอื่นก็เยอะแยะมากมายนั่นคือเสียงของคุณบอลรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์นะครับมุมมองของผู้สื่อข่าวช่องวันถามอาจารย์พี่รงรองครับเป็นไปได้ไหมครับที่เขาบอกว่าอาจจะมีแอปที่รวมทีวีไทยเข้าด้วยกันแล้วก็ทุกอย่างฟรีหมดให้ดูฟรีด้วยหมายถึงว่าออกค่าเน็ตให้ด้วยได้ไหมครับ ในการดูแอปนี้อะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ตะกี้คุณวรินทร์ได้กรุณาโปรยไปแล้วนะคือเรื่องของ National Streaming Platform คือการ National Streaming Platform คือ infrastructure คือโครงสร้างพื้นฐานในขณะในแง่ของ user experience หรือว่าคนการเข้าถึงมันก็ต้องปรากฏอย่างที่คุณบอลพูดนั่นแหละก็คือเป็น unify app ขึ้นมาแล้วก็อยู่บนหน้าจอแต่ว่าตอนนี้เข้าใจประเด็นเนื้อหาว่าประเด็นที่เนื้อหาที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าถ้าคนไม่มีเน็ตทำยังไงซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้เรากำลังดูเทคโนโลยีตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวเชื่อมระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ก็คือ HBBTV นะอันนี้ก็คือย่อมาจาก Hybrid Broadcast Broadband TV ซึ่งมันก็เหมือนเครื่องไฮบริดพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวเชื่อมระหว่างทีวีที่เป็นทีวีภาคพื้นดินนะในแง่โครงข่ายภาคพื้นดินกับโครงข่ายที่เป็นอินเทอร์เน็ตซึ่งถ้ามีตัวนี้มันประสานกันเนี่ยจริงๆโดยในแง่ศักยภาพทางเทคโนโลยีเนี่ยโทรทัศน์ที่เป็นสมาร์ททีวีทุกเครื่องเนี่ยมีปุ่ม HBBTV ซึ่งสามารถจะเทิร์นออนได้อยู่แล้วแต่ว่ามันต้องมีการออกประกาศโดยกสทช.เพื่อบังคับให้เขาทำแล้วก็อาจจะมีการต้องลงทุนหลังบ้านบ้างนะคะสำหรับช่องต่างๆเพื่อที่จะ enable ตรงนี้ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ประเด็นที่คุณบอลกรุณาถามเนี่ยนะว่ามันก็จะรองรับทั้ง2 อย่างในช่วงที่เปลี่ยนผ่านว่าก็คนที่ดูโครงข่ายเดิมดั้งเดิมก็สามารถดูได้คนที่ดูผ่านอินเทอร์เน็ตก็ดูได้แต่คำถามว่าถ้าจะต้องดูฟรีใช้เน็ตฟรีได้ไหมอันนี้เป็นประเด็นที่ดิฉันก็ตั้งใจจะถามในการประชุมบอร์ดถ้าวาระเรื่องของแผนแม่บทก็ดีวาระเรื่องรถแมพก็ดีซึ่งวางอยู่คู่กันเนี่ยมาถึงนะฮะว่า
ในขณะนี้ตัวเลขนะของการเข้าถึงในประเทศไทยเนี่ยบรอดแบนด์นะถ้าเป็นฟิกซ์บรอดแบนด์ก็คือบรอดแบนด์ที่เป็นฟิกซ์เข้าถึงในบ้านเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 35.11% อันนี้คือตัวเลขเมื่อควอเตอร์สุดท้ายของปีที่แล้วนะฮะขณะที่ถ้าเป็นโมบายบรอดแบนด์เนี่ยอยู่ที่ 115.47%แต่มันก็อย่างว่าคนเวลาดูทีวีเราก็อาจจะไม่อยากดูที่จอเล็กอาจจะอยากดูที่จอใหญ่หรือเปล่ามันก็เชื่อมได้แล้วก็เชื่อมได้มันก็เชื่อมได้ใช่แต่ว่ามันก็แปลว่าเราก็ต้องมีแพ็กเกจเน็ตสำหรับรองรับคนที่ไม่สามารถที่จะเพราะเวลาดูมันต้องดูยาวใช่ไหมฮะถ้าจะดูทีวีเป็นลีเนียร์ทีวีเนี่ยมันก็ต้องดูยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะยังไงมันจะต้องมีเน็ตลักษณะเดียวกับเน็ตประชารัฐไหมสำหรับผู้ที่เป็นผู้ด้อยโอกาสในรูปแบบต่างๆหรือเฉพาะที่จะดูไอ้ตัวแอปที่เป็นไทยทีวีนี่แหละฮะควรจะดูฟรีโดยที่ไม่เสียค่าเน็ตนะฮะเพราะว่าพี่สารีพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่าถึงไม่ดูทีวีแต่คุณก็ต้องจ่ายค่าเน็ตก็จะดูผ่านออนไลน์ก็ตามถูกไหมครับพี่สุภาพครับช่วยคนที่กังวลเรื่องจะตกงานกับ2คือจะทำยังไงครับนี่เป็นปัญหาโลกแตกของคนทำสื่อนะครับว่าทำคอนเทนต์ดีก็ไม่มีคนดู ผมยังเอาตัวไม่รอดเลย แต่พอทำคอนเทนต์แบบว่ายั่วเนี่ยมันโอ้โหไวรัลแบบเร็วมากแล้วคือแต่ละกฎหมายที่จะมาคุมที่จะออกมาเนี่ยมันไม่ทันแล้วไหมฮะปี 40 เนี่ยเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจตอนนั้นวงการสื่อหลายคนถูกออกจากงานมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณวารินจำได้นะคุณวสันต์ซอยที่ทองหล่อเบ้นทองหล่อเนี่ยเปิดท้ายขายของให้คนสื่อไปขายกันโอ้โหไปขายกันสนุกสนานวิกฤตต้มยำกุ้งสื่อเดี๋ยวนี้ถ้าตกงานคุณไปทำอะไรคนทำงานสื่อทำอะไรเป็นครับไม่มีทักษะมีคนบอกว่าไปขายก๋วยเตี๋ยวโอ้ยคนเป็นหมื่นไปขายก๋วยเตี๋ยวด้วยกันมันก็เจ๊งกันหมดก็ส่วนหนึ่งก็ไปเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็ต้องปรับตัวก็ไปเป็นยูทูบเบอร์ไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็มีก็ต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมประเมินว่าสถานการณ์มันไม่เลวร้ายถึงขนาดจอดับแต่ผมพยายามหาเหตุผลว่าเหตุผลอะไรที่รถแมพออกมาช้ามีประโยคหนึ่งที่ผมเคยได้ยินท่านประธานกสทช.พูดครับท่านบอกว่าเหลือเวลาอีก2 ปีกว่าถึงเวลานั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนฉะนั้นรถแมพจะต้องสอดคล้องกับเทคโนโลยีฟังดูคล้ายๆอย่างนั้นนะไม่ใช่คำพูดเป๊ะๆนะแต่ฟังดูท่านให้เหตุผลว่าเหลือเวลาอีก2 ปีกว่าเทคโนโลยีไม่รู้มันจะเปลี่ยนไปถึงไหนฉะนั้นรถแมพมันจะต้องสอดคล้องกับเทคโนโลยีฟังดูเหมือนว่าที่ช้าเพราะท่านรอตรงนั้นแต่เทคโนโลยีมันก็ไปเรื่อยๆไหมครับพี่สารีคือมันไปทุกวันไปทุกวันแต่ว่าจริงๆเรียนคิดว่าก็อยากให้แบ่งเป็น3 ส่วนเนาะคือส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนตัวสำนักงานกสทช.เองคืออันนี้อาจจะเห็นต่างจากอาจารย์สุภาพนิดหนึ่งก็คือสำนักงานขนาดนี้ก็มีคนทำงานเยอะแยะนะ 2,000 กว่าคน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะทำยังไงที่ทำให้กสทช.สามารถพิจารณาไอ้ตัวไอ้ดิจิตอลแพลนหรือแผนไอ้ดิจิตอลทีวีเนี้ยให้ได้จะต้องทำยังไงส่วนที่2กสทช.เองเรื่องนี้มันอยู่ในกสทช.ตั้งแต่ปี 2565 เนาะ65จริงๆชุดที่แล้วเขาก็ทำแผนนี้เขาก็รีวิวทุก5 ปี3 ปีอะไรประมาณนี้เพราะนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทั่วโลกเขาเกิดอะไรเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวเพราะนั้นเขาก็รู้เพราะนั้น4 ปีเนี่ยคุณทำอะไรอยู่นะแล้วก็สำนักงานเนี่ยต้องทำให้เกิดการแก้ระเบียบที่ผูกขาดให้ประธานเนี่ยทำหน้าที่ในการกำหนดวาระการประชุมคนเดียวซึ่งอันนี้เป็นปัญหาเลยที่ทำให้เรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์กับการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถพิจารณาได้เพราะประธานเป็นคนกำหนดประธานก็สั่งสำนักงานเพราะฉะนั้นสำนักงานก็ต้องดูว่าจะทำยังไงที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับแผ่นดินเนี่ยนะฮะ 2,000 กว่าคนเนี่ยทำยังไงแล้วก็เรียนเองก็ต้องเรียกร้องเพื่อนสื่อมวลชนด้วยว่าที่กำลังจะตกงานเนี่ยยังไงทำตัวเป็นพระเจ้าตากคือเรียกว่าดับเครื่องชนกสทช.เนาะดับเครื่องชนกสทช.เลยในเมื่อคุณไม่พิจารณาเนี่ยคุณจะชนกสทช.ยังไงทำยังไงให้เขาพิจารณาก่อนที่คุณจะตกงานอย่างน้อยก็ต้องแลกกันสักหมัดหนึ่งนะแลกกันสักหมัดหนึ่งไปเลยทำยังไงที่จะทำให้คือ
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้อ่ะ4 ปีมันพอแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณา คุณจะไม่พิจารณาได้ยังไง แล้วโอ้โหสื่อเนี่ยมันเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ความเป็นผู้มีอิทธิพลจัดการกสทชหน่อยเนาะหรืออย่างน้อยวันที่8เนี่ยที่เขาจะพิจารณาเรื่องคุณสมบัติประธานเนี่ยก็ช่วยกันทำข่าวด้วย แต่ตอนนี้สื่อที่มีอิทธิพลมันกลายเป็นสื่อที่ไม่ใช่สื่อทีวีไงครับ ไม่ทั้งหมดนะไม่ทั้งหมด ถ้าสื่อที่เป็นทีวีร่วมไม้ร่วมมือกันเพราะสื่อทีวีก็ไปอยู่ในออนไลน์ด้วยสื่อทีวีก็ไปอยู่ในออนไลน์เพราะนั้นถ้าคุณร่วมไม้ร่วมมือกันเรียนเชื่อว่า จัดการเขายังไงครับอยากเห็นกสทชถูกจัดการยังไงฮะเรื่องอะไรบ้างครับ ยุบเลย ยุบไปเลยอันดับได้ยินยุบเลยยุบกสทชไปเลยดีไหม คือถ้าคุณไม่ทำอะไรก็คุณก็ควรจะไป ถูกไหมถ้าคุณไม่ทำอะไรคุณก็ไม่ควรจะอยู่ถูกไหมเพราะว่าแต่ว่าถ้าคุณก็ต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญคุณก็ต้องพิจารณาว่าคนเขาก็รออยู่น้องๆที่ครอบครัวเขาคือเขาบอกว่า10,000 คนนะจริงๆมันก็คือ 40,000 คน ถ้ารวมภรรยาและลูกอะไรทั้งหลายเนี่ยถูกไหมฮะนี่ยังไม่ได้รวมพ่อแม่เลยนะ40,000 คนเพราะนั้น 40,000 คนเนี่ยกสทชจะรับผิดชอบเขายังไงถูกไหมฮะเพราะนั้นกสทชก็ต้องพิจารณาเรื่องนี้เขาได้รู้ว่าเขาจะมีอนาคตยังไงหรือเขาไม่มีอนาคตในงานเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมาเนี่ยพี่สุภาพได้พูดถึงการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในกสทชนะครับจากเวทีนั้นนะครับจะแก้ปัญหานี้ยังไงแล้วถ้าเกิดจะยุบกสทชจริงๆเนี่ยใครยุบได้ฮะ คือตอนนี้ก็ต้องพิจารณาโดยรัฐสภานะหมายถึงว่าต้องแก้กฎหมายแก้กฎหมายซึ่งเรียนคิดว่าจริงๆมันอาจจะถึงเวลาที่ต้องแก้กฎหมายนะฮะเพราะว่าขณะนี้กสทชเนี่ยแทบจะไม่มีใครตรวจสอบได้เลยเดิมเนี่ยประชาชน50,000 ชื่อเข้าชื่อตรวจสอบกสทชได้หรือปลดได้ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนปลดเองนะรัฐสภาเป็นคนปลดแต่อย่างน้อยเราก็มีสิทธิ์ในการเข้าชื่อแต่ตอนนี้ไม่มีซึ่งแก้ไขกฎหมายต้องแก้ไขกฎหมายต้องแก้ไขกฎหมายพี่คนผู้บริโภคที่ดูทีวีหรือเสพคอนเทนต์ทางออนไลน์เนี่ยคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวไหมฮะเลยไม่มีแรงแต่ต้องบอกว่าตอนที่เราทำเรื่องกสทชเนี่ยแม้กระทั่งเพจเล็กๆของสภาผู้บริโภคเนี่ยคนเชียร์เยอะมากนะคือจะทำไงให้คนดูหรือคนเสพหรือผู้ชมเนี่ยรู้สึกแบบเดียวกับสื่อที่จะต้องไปไฟท์กับกสทชในเรื่องนี้ฮะจริงๆคนรอเชียร์อยู่นะคนรอเชียร์อยู่แต่รอเชียร์อย่างเดียวไม่พอนะแต่เพราะนั้นสื่อก็ต้องทำช่องทางให้คนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการกสทชคือในเชิงประวัติศาสตร์ของการก่อเกิดกสทชเนี่ยจริงๆมันมาจากการปฏิรูปสื่อปฏิรูปสื่อปฏิรูปคลื่นความถี่ในแง่การเข้าถึงการใช้ประโยชน์จากคลื่นความถี่เพราะเมื่อก่อนอย่างที่บอกก็คือว่ารัฐเป็นผู้ครอบครองครอบงำคลื่นความถี่แล้วทำยังไงให้ประชาชนนะอาจจะเป็นภาคเอกชนหรือภาคประชาชนอะไรต่างๆก็ตามสามารถจะเข้าถึงตรงนี้ได้แต่ว่าพอมาถึงตรงเนี้ยณจุดเนี้ยมันต้องกลับไปดูว่าเจตนารมณ์ของการมีกสทชเนี่ยมันมีคีย์เวิร์ดอยู่2 สำคัญนะอันนึงก็คือการแข่งขันที่เสรีและเป็นธรรมนะอีกอันนึงคือประโยชน์สาธารณะเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องกลับมาดูให้ได้ว่ากสทชกำลังทำเพื่อการแข่งขันที่เสรีและเป็นธรรมหรือเปล่านี่การงานที่เสรีและเป็นธรรมตอนนี้ด้วยภูมิทัศน์สื่อที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันมีผู้เล่นเข้ามาตั้งเยอะนะมีผู้เล่นที่เป็นบริษัทข้ามชาตินะเป็น global tech platform ขนาดใหญ่มีบริษัทโทรคมนะก็เข้ามาเล่นเป็นผู้เล่นตรงนี้ด้วยอะไรต่างๆมีผู้ที่เป็นรวบรวมเนื้อหาเป็นแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเวลาพูดถึงการแข่งขันเนี่ยมันคือผู้ประกอบการรายเดิมเพลเยอร์รายเดิมกำลังแข่งกับพวกนี้ซึ่งมันไม่มีสนามการแข่งขันที่เท่าเทียมเลยกสทชทำยังไงให้ตรงนี้มันเท่าเทียมมากขึ้นอันนี้เป็นหน้าที่ของเราหรือไม่ต้องแยกได้แล้วไหมครับคือว่าเป็นโทรทัศน์คือในเมื่อคือโทรทัศน์เองยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์เลยแล้วทำไมกสทชถึงไม่ทำให้เป็นคณะกรรมการชุดเดียวกันที่กำกับเรื่องนี้ด้วยกันเลยถ้าถามดิฉันคนเดียวดิฉันก็บอกว่าต้องกำกับมาตั้งนานแล้วแต่ว่าดิฉันไม่ใช่ผู้ว่ากทมที่สามารถจะท็อปดาวเราเป็นองค์กรกลุ่มเพราะฉะนั้นมันก็มีอาจารย์สะท้อนให้ฟังได้นะครับกับที่บอกว่ากฎในการคุม OTT เนี่ยมันมีตั้งนานแล้วแต่ทำมันติดอะไรฮะมันมีอำนาจในการกำกับดูแล OTT แต่ว่ามันมีเรื่องของเกณฑ์เนี่ยได้ทำแล้วเป็นประกาศเป็นร่างประกาศนะตั้งแต่ปี66แต่ว่าเนื่องจากไม่ได้รับการบรรจุวาระคืออะไรก็ตามประกาศแล้วก็ตามต้องบรรจุวาระแล้วก็ถึงเรียงคิวเข้ามาพิจารณาซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่อำนาจของกสทชทุกคนมันเป็นอำนาจของคนคนเดียวที่จริงครับตอนที่โทรทัศน์ครบรอบ10 ปีนะเราจัดงานกันที่ไบเทคอาจารย์พี่หลงเนี่ย
ขึ้นไปบรรยาย แล้วก็มีชาร์ตให้ดู ว่าโรดแมพของทีวีดิจิตอลเนี่ยจะเป็นยังไง ครับ มีบางประโยคที่บอกถ้าไม่ทำตามนี้ล่มสลาย ทั้งหมดเนี่ยในที่อาจารย์พี่ลองฉายภาพให้ดูเนี่ยผมกำลังจะบอกว่ากสทช.ไม่ต้องคิดมากเลย คุณเอาไว้นั้นมาแล้วคุณอนุมัติเนี่ยจบเป็นไปตามนั้นทุกข้อพวกผมดูแล้วก็พอใจ คือไม่ต้องไปคิดมาก แต่ความเป็นฝักฝ่ายของกสทช.ที่ว่าเห็นไม่ตรงกันแล้วแบ่งเป็นฝักฝ่ายเนี่ยตรงนี้เป็นฝักฝ่ายด้วยอะไรฮะ แต่เรื่องนี้มันไม่อยู่กับฝั่งฝ่ายไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องดิจิตอลทีวีมันไม่ได้มันเป็นเรื่องสาธารณะคือมันไม่ใช่ว่าค่ายไหนมันไม่เหมือนกับโทรคมนาคมที่มันอาจจะมีค่ายอยู่ไม่กี่ค่ายแล้วตอนนี้รวมกันแล้วเนี่ยเหลือแค่2ค่ายเนี่ยแต่ทางนี้มันยังมีตั้ง10 กว่าช่องถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่การที่คุณจะทำแผนให้เขารู้อนาคตเนี่ยมันไม่เห็นจะขัดแย้งกับใครเลย ยกเว้นว่าคุณจะทำให้ทุกคนต้องไปพึ่งโทรคมนาคมอย่างเดียวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งทำให้ที่ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยใหญ่ขึ้นไปอีกดิจิทัลแพลตฟอร์มระดับโลกก็ได้ประโยชน์ไปเรื่อยๆกรรมการบอร์ดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะที่ไหนๆก็มีครับแต่ที่ลึกไปกว่าเห็นไม่ตรงกันแล้วถึงขั้นฟ้องร้องกันเนี่ยไม่เคยมีที่กสทช.เท่านั้นนะครับ อาจารย์พี่รองครับในส่วนของโรดแมพที่หลายฝ่ายมองว่าล่าช้านะครับในข้อเท็จจริงทางกสทช.นี่มีข้อจำกัดหรือว่าขั้นตอนอย่างไรบ้างครับที่มันล่าช้าและอยากจะชี้แจงกับประชาชนเนี่ยครับที่กำลังกังวลอยู่ว่าเราจะไงต่อฮะหลัง 2572จริงวาระรถแมพเนี่ยถูกบรรจุคู่กับวาระแผนแม่บทแผนแม่บทเนี่ยเป็นร่มใหญ่แล้วก็รถแมพก็เหมือนเป็นแอคชั่นแพลนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทีวีดิจิทัลที่จะสิ้นสุดใบอนุญาตในปี 72 โดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาบรรจุมาเนี่ยมันก็มาคู่กันบางทีก็ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆได้มีการพิจารณาไปแล้วครั้งหรือ 2 ครั้งแล้วก็เหมือนกับข้อมูลยังไม่เคลียร์ให้ไปทำข้อมูลมาเพิ่มหรืออะไรเงี้ยคือต้องการความกระจ่างอันนี้ก็มีก็ทางสำนักงานก็ต้องแปลข้อมูลมาเพิ่มแต่ว่าเมื่อวันที่ 8 เมษายนเนี่ยจริงๆมีการเริ่มพิจารณาเข้าไปในแผนแม่บทแล้วนะฮะแล้วก็เราก็เข้าใจว่าหลัง8 เมษายนคือพิจารณาแผนแม่บทเนี่ยเสร็จแล้วพิจารณาไปได้2 เรื่องนะเรื่องหนึ่งคือเรื่องของข้อมูลเท็จข้อมูลลวง disinformation หรือ fake news อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องเป็นภารกิจอีกอันหนึ่งของกสทช.ที่จะต้องกำกับดูแลซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยมีอันนี้แผนแม่บทก็พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาแต่เป็นเรื่องนึงคือเรื่องของการกำกับดูแล OTT หรือ Digital Platform ที่ให้บริการแพร่ภาพและกระจายเสียงซึ่งอันนี้ก็จะมีประเด็นที่โต้เถียงกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าเห็นไม่ตรงกันในแง่ของอำนาจหรือว่าความสามารถในการกำกับดูแลขององค์กรก็ดีมันก็จะใช้เวลานานมากนี่ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นตรงนี้หรือเปล่าถ้าตอบด้วยความสัตย์จริงนะว่าด้วยความที่มันเป็นประเด็นที่อาจจะเห็นไม่ตรงกันพอประชุมเสร็จก็คาอยู่ที่วาระเนี้ยเราก็เข้าใจว่าประชุมคราวหน้าคือวันที่ 20 คือหลังสงกรานต์วัน 8 เมษายนก็หยุดสงกรานต์ไปเราก็เข้าใจว่าจะกลับมาแต่มันไม่เคยกลับมานี่ก็ตอบได้แค่นี้ตามข้อเท็จจริงก็เลยนำมาสู่ที่ประชุมที่พี่สุภาพจัดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีฉันทามติร่วมกันแล้วว่ากสทช.พึ่งไม่ได้แล้วใช่ไหมครับคือเป็นครั้งแรกเนี่ยที่ผมใช้คำว่าเพื่อนพันธมิตรนะจากหลายองค์กรที่เกี่ยวข้องกันเข้ามาปรึกษาหารือประชุมกันเขาก็บอกว่าผมก็รายงานในที่ประชุมว่าตอนนี้เรายื่นโนติสไปถึงประธานกสทช.ว่าภายในสิ้นเดือนมิถุนายนถ้าไม่ดำเนินการอะไรอย่างที่ว่านี้เราขอสิทธิ์ในการที่จะยื่นฟ้องที่จะยื่นฟ้องนั้นก๊อกที่1ครับพันธมิตรที่ไปรวมทั้งอาจารย์สาลีใครต่อใครเขาบอกเฮ้ยช้าไปควรจะต้องทำให้เร็วกว่านั้นเขาเสนอว่าควรพวกเราพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะไปพบนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีดีก่อนหน้านี้ผมเป็นคนทักท้วงเขาคุณวรินทร์ว่าผมเนี่ยเข้าใจเพราะกับอาจารย์พิรมทองเนี่ยเคยทำพรบคลื่นความถี่มาด้วยกันเราท่องจำเลยว่าคลื่นความถี่เป็นสมบัติของชาติไม่ใช่ของรัฐบาลครับองค์กรที่จะบริหารจัดสรรคลื่นความถี่ต้องเป็นองค์กรอิสระรัฐบาลอย่ามายุ่งเพราะรัฐบาลอย่ามายุ่งถ้ารัฐบาลมายุ่งเดี๋ยวก็เป็นเรื่องการเมืองเอาไปให้พรรคโน้นเป็นคนนั้นคนนี้เราเข้าใจในบริบทนี้ผมเป็นคนทักท้วงพรรคพวกไว้ว่า
อย่าเพิ่งไปพบนายก เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่รู้หน้าที่ไม่รู้กาลเทศะทำสื่อมาเสียเปล่าก็ความคิดก็ที่จะไปพบนายกไม่มีความคิดที่จะไปพบพรรคการเมืองต่างๆคิดแต่ไม่ไปยังละลังอยู่ความคิดที่จะไปพบกรรมาธิการชุดนั้นชุดนี้ที่เกี่ยวข้องคิดแต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเอาไว้ก่อนเพิ่งมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยที่ความคิดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเพราะคิดว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปกันใหญ่ฉะนั้นเขาก็บอกว่ารวมตัวกันไปพบนายกรัฐมนตรีถึงนายกจะบอกว่าเรื่องนี้นายกไม่เกี่ยวแต่เราจะถามนายกว่าทีวีแห่งชาติเนี่ยมันจะมาล่มสลายอยู่ภายใต้ช่วงเวลาที่อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีท่านนายกยอมเหรอท่านนายกยอมเหรอนายกจะใช้อำนาจได้มากน้อยแค่ไหนผมไม่รู้แต่บางคนบอกว่าให้ไปเปิดกฎหมายดูอำนาจทางกฎหมายของนายกที่จะโยงใยกับกสทช.มีอยู่ถ้าจะใช้อำนาจนั้นนี่คือล่าสุดนะครับจะไปเมื่อไหร่ครับขอนัดกันก่อนขอนัดกันก่อนแต่น่าจะมีคนไปเยอะนะนี่ให้กำลังใจแต่ว่าคือในจริงๆคือไม่ได้ในไม่มีคอมเมนต์เรื่องนั้นแล้วกันนะคะก็เป็นเรื่องของทางภาคอุตสาหกรรมแต่ว่าความเสี่ยงของสังคมพูดงั้นแล้วกันความเสี่ยงของสังคมในการที่ไม่มีพื้นที่สาธารณะนะก็คือการที่แต่ละสื่อเนี่ยก็แตกกระจายกันเนี่ยนะใครอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็อาจจะมีวงจรอุบาทต้องไปหาตลาดล่างทำขยี้ข่าวหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยมันทำให้สิ่งที่ยึดโยงสังคมเข้าด้วยกันเรื่องของคือฝั่งหนึ่งเนี่ยเรามองพื้นที่สาธารณะก็คือตัวกลางที่จะฟอร์มเรื่องของมติมหาชนมติในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับนโยบายสาธารณะประเด็นที่เป็นประเด็นร่วมเนี่ยเรื่องอากาศสะอาดเรื่องอะไรต่างๆเราเนี่ยหรือเรื่องจอดับเนี่ยว่ามันเป็นเรื่องของทุกคนมันเป็นเรื่องที่คอมมอนเรื่องที่ทุกคนเนี่ยจะต้องให้ความสนใจพื้นที่ตรงนี้มันจะหายไปมันจะกลายเป็นอะไรมันจะอีกฝั่งนึงเป็นเอ็กโคแชมเบอร์เป็นห้องแห่งเสียงสะท้อนเพราะแต่ละคนก็จะมีอัลกอริทึมใช่ไหมเป็นตัวขับเคลื่อนว่าเธอก็จะเห็นแต่เนื้อหาตรงนี้พอกดตรงนี้ไปปุ๊บมันก็จะฟีดมาแต่สิ่งที่เราคิดมันคิดว่าเราสนใจไอ้ประเด็นร่วมเนี่ยมันจะไม่มีแล้วสังคมเนี่ยความมั่นคงของสังคมจะไปที่ไหนครับขณะที่เรายังไม่มีการควบคุม OTT ถึงแม้ว่าจะมีแผนแล้วก็ตามนะครับผมเห็นหลายประเทศละเริ่มจากยุโรปก่อนที่จำกัดการเข้าถึงโซเชียลมีเดียของเยาวชนที่อายุไม่ถึง 15-16 นะครับล่าสุดมาเลเซียของบ้านเราในมีแถวๆว่าเรามีอินโดมีมาเลเซียนะครับไทยสิงคโปร์ไทยจะมีโอกาสเป็นไปได้บ้างไหมครับจริงๆเราทำอะไรเรื่องนี้น้อยมากแม้กระทั่งเรื่องที่เราคือหมายถึงว่าไอ้สแกมเมอร์ก็ดีเนาะข่าวลวงก็ดีหรือความที่มันถูกแบ่งแยกจนกระทั่งต่างคนต่างเป็นเจ้าของในแต่ละผู้บริโภคแต่ละกลุ่มเนี่ยและขณะนี้ไม่ใช่อัลกอริทึมอย่างเดียวเป็น target อัลกอริทึมที่เราทุกคนตกเป็นเครื่องมือของแพลตฟอร์มที่เขาอยากให้เรารู้อะไรอยากชวนเราดูอะไรอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเรียนคิดว่าทุกคนก็คงทราบดีแล้วเราก็จ่ายตังค์ให้เขาด้วยคือจ่ายตังค์ทางอ้อมนะเราอาจจะไม่ได้เป็นคนซื้อโฆษณาแต่คนที่ซื้อโฆษณาเพื่อที่ให้เราดูเนี่ยก็จ่ายเงินมากมายมหาศาลประเทศไทยเนี่ยอันดับ10ที่จ่ายเงินให้ Facebook ในการที่โฆษณาแล้วก็ไม่ได้เสียภาษีด้วยไปต่างประเทศเลยไปที่ไอร์แลนด์เลยทุกคนซื้อโฆษณาบน Facebook เนี่ยไปที่ไอร์แลนด์นะฮะเพราะนั้นหรือแม้กระทั่งตอนนี้เรามีกติกาอันหนึ่งว่าถ้าคุณจะซื้อโฆษณาเนี่ยคุณต้องยืนยันตัวตนเพราะว่าไอ้ของปลอมเนี่ยมันเยอะมากหรือโจรเนี่ยซื้อโฆษณาเยอะมากแต่อีก180 วันถึงจะมีผลใช้บังคับทั้งที่เรื่องนี้เราไม่ได้ทำเป็นที่แรกในประเทศไทยคือเรียนไม่เห็นประโยชน์เลยที่เราต้องยื่นเวลาไปอีก180 วันเราควรจะทำทันทีเพราะว่าเขาทำมาแล้วในออสเตรเลียทำมาแล้วในหลายประเทศเพราะนั้นไม่เห็นต้องรอหรือหลายประเทศก็เก็บภาษีได้นะฮะเพื่อที่จะทำให้อย่างน้อยเนี่ยความถูกต้องข้อมูลความน่าเชื่อถือข้อมูลข่าวสารการหลอกลวงสำหรับผู้บริโภคเนี่ยมันมีกลไกในการป้องกันเนี่ยมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเรนก็สนับสนุนนะฮะว่าเราจะทำยังไงที่ทำให้อย่างน้อยประชาชนเองเนี่ยควรได้เห็นหรือมี passion ในการที่จะร่วมสร้างประเทศร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงในหลายๆเรื่องอย่างเช่นเราควรจะเถียงกันว่าตกลงแล้วเราควรจะสร้าง
แลนบริดจ์ไหมถูกไหมฮะหรือเราควรจะแล้วก็เถียงกันแบบเอาเรื่องเอาราวเอาความรู้เอาข้อมูลอะไรต่ออะไรเนี่ยมาเถียงกันจริงๆหรือแม้กระทั่งขนาดนี้สภาองค์กรผู้บริโภคเราก็คัดค้านไอ้ตัวดับเบิลเด็กเพราะเราเห็นว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องรถติดเลย มันควรจะเอาเงินไปลงทุนเรื่องบริการขนส่งสาธารณะอะไรเงี้ยคือสิ่งเหล่านี้มันควรจะถูกทำให้เป็นประเด็นสาธารณะมากขึ้นหรือเหมือนที่เอ็นยกตัวอย่างเรื่อง PM 2.5 เรื่องอากาศสะอาดซึ่งเราไม่ควรเถียงถูกไหมฮะมันควรจะได้เดินหน้าผ่านการสนับสนุนของสื่อสาธารณะทั้งหลายนะฮะแต่ว่าขณะนี้ทุกคนก็วุ่นวายกับสิ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเล็กๆวุ่นวายกับการต้องไปหาสตังค์เพื่อมาทำให้ตัวเองมีทางออกทางรอดเพราะฉะนั้นแต่ขณะที่กสชก็ไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมฮะเป็นองค์กรเดียวที่ขณะนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเรื่องนี้แม้กระทั่งการพิจารณาในวาระต่อเนื่องยังไม่ทำงานแล้วเราจะมีกสชไปทำอะไรถูกไหมฮะนี่ก็คือคำถามใหญ่เลยว่าประชาชนควรจะต้องตั้งคำถามกันเพราะฉะนั้นสื่อก็ต้องช่วยทำให้เรื่องนี้เห็นว่าเนี่ยคิดดูคุณมาอยู่ตั้งแต่เมษา 2565 ดิจิทัลแพลนเนี่ยเหมือนที่อาจารย์สุภาพพูดว่าเวลาเขาจะประมูลอะไรเงี้ยเขาก็คุณต้องใช้สิทธิ์ภายใน3 ปี 5 ปีเพราะฉะนั้นแต่ขณะนี้เขาไม่สามารถใช้สิทธิ์อะไรได้เลยมันไม่รู้อนาคตอ่ะมันประเทศมันต้องมีอนาคตนะถ้ากสชไม่มีอนาคตกสชก็กลับบ้านมันมีผลกระทบหนึ่งผมเสริมตรงนี้การทำเรตติ้งเราเนี่ยได้รับเงินจากกสทชมาก้อนหนึ่ง400 กว่าล้านมาให้นินสั้นทำเรตติ้งแล้วก็ที่ใช้กันอยู่เนี่ย2 เดือนที่ผ่านมาสัญญาที่ทำกับนินสั้นหมดคำถามคือช่องไหนแต่ละช่องเนี่ยถ้าจะทำเรตติ้งต้องไปติดต่อโดยตรงกับนินสั้นเองนินสั้นก็ไปไล่ถามทีละช่องแต่ละช่องไม่มีคำตอบเพราะว่าไม่รู้กสทชจะว่ายังไงเราจะได้ไปต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับตกลงการไม่ตกลงใจการไม่ตัดสินการไม่ออกของกสทชลดแมพออกมามันส่งผลกระทบอย่างน้อยเห็นชัดๆอย่างนึงแล้วว่าเราไปกันนินสั้นไม่ได้แล้วถ้าประเทศนี้ทำทีวีแล้วไม่มีเรตติ้งโฆษณาเขาจะซื้อยังไงครับเขาจะเอาอะไรมาวัดนี่ตัวอย่างเห็นได้ง่ายๆนะครับฉะนั้นคนเป็นหมื่นรอคน7 คนตัดสินใจคน15 ช่องที่เป็นเจ้าของรอคน7 คนตัดสินใจทำไมตัดสินใจให้เราไม่ได้ทำไมครับ มีคำตอบอยู่แล้วในใจแน่นอนเลยทำไมฮะผมพยายามมองอย่างนี้นะครับ1ไม่ใช่เรื่องรอเทคโนโลยีหรอกต้องรอเทคโนโลยี2เรามาหาคำตอบกันต่อว่าการที่ทีวีจะล่มสลายไปทีละช่อง2 ช่องหรือ10 กว่าช่องไปไม่ได้เนี่ยใครได้ประโยชน์ผมตั้งคำถามกับผมนะก็คนเล่นที่เหลืออยู่ได้ประโยชน์อันนี้คุณตอบเองนะก็เศรษฐศาสตร์ครับคนที่เหลือผมแย้งตั้งแต่วันแรกแล้วที่คุณเปิดมา20 กว่าช่องเนี่ยคือดูประชากรของเราก่อนครับมันไม่สอดคล้องกันเลยครับแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือคอนเทนต์ที่ออกมามันก็คือน้ำเน่าก็ถูกครับตอนนี้ผมตั้งคำถามนั้นแล้วว่าใครได้ประโยชน์จากการล่มสลายของโทรทัศน์ดิจิตอลคนที่รอดก็แบ่งเค้กน้อยลงไงฮะคือสปอนเซอร์มีเงินอยู่เท่านั้นนะครับก็ต้องกระจายไปหมดทีวีดิจิทัลไปกันหมดเลยฮะทุกคนก็จะไปอยู่บนโทรคมนาคมอาจารย์อยากจะเสริมแล้วไม่อันนี้ฟังอันนี้ฟังใช่ไหมฮะผมตอบผิดหรือเปล่าครับหนังฝรั่งชื่อเรื่องผู้ที่ถูกกำหนดให้รอดแล้วยังไงต่อครับอย่าคาไว้แค่นั้นครับพี่สุภาพแล้วยังไงต่อฮะก็ต้องรอต่อไปทำอย่างอื่นไม่ได้เหมือนกับถนนทุกสายจะมุ่งไปสู่การยุบกสทชไหมฮะเนี่ยแล้วถ้าไม่มีกสทชแต่ยังมีความหวังอยู่นะเพราะเดี๋ยวนะครับถ้ายุบกสทชแล้วเนี่ยเราต้องมีใครมากำกับมันก็ยังต้องมีคนกำกับถูกไหมครับทั้งทีวีก็ดีหรือว่าทั้งออนไลน์ถ้ายุบก็ต้องเลือกหมายถึงว่ายุบหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้แก้กฎหมายหรือยกเลิกกฎหมายฉบับนี้นะฮะถูกไหมฮะหรือเกิดมีกสทชลาออกหรือมีกสทชมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาจะลาออกเหรอครับดูแล้วเนี่ยแพ็กเกจมันค่อนข้างดึงดูดใจมากเลยนะครับใครๆก็อยากเป็นกสทชหรือเปล่าฮะ
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าฮะอ้าว แต่ว่าที่เป็นข่าวมาเนี่ยผมว่าน่าจะมาก่อนนะ อะไรมาก่อนฮะ ข่าวเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติของประธาน อ๋อฮะ มันวนกลับมาใหม่นะ อ๋อครับ ตอนนั้น ที่ มี แปด การตรวจสอบแล้ววุฒิก็ยื่นประธานสภาเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ประธานสภาในขณะนั้นคืออาจารย์วันนอร์อาจารย์วันนอร์ไม่ได้ทำอะไร ครับ ถ้าอาจารย์วันนอร์ทำอะไรสักอย่างตอนนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้พูดกันโดยหลักการนะ ฉะนั้นตอนนี้มันวนกลับมาใหม่ มีคนถามหากันมาใหม่เรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติ สิ่งที่ปรากฏในสภาช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมา มีการพูดกันในกรรมาธิการเยอะมาก เรื่องกสทช คุณสาธิตวงศ์หนองเตยลุกขึ้นอภิปรายเรื่องคุณสมบัติของประธานกสทช หลายวงถกเถียงกันเรื่องนี้มาก ผมว่าอันเนี้ยมันจะมาก่อนเรื่องยุบกสทช เรื่องยุบนั้นมันไม่ง่าย ยุบองค์กรอิสระเนี่ยเรื่องใหญ่มาก เพราะกฎหมายเราไปเขียนให้ยึดโยงไว้กับวุฒิสภา อาจจะแค่เปลี่ยนตัว คือวันที่8นะฮะเราจะพิจารณาเรื่องคุณสมบัติ ฮะ โดยใช้เนื่องจากว่าจริงๆ มันก็ยาวไกลมากนะฮะเรื่องนี้ตั้งแต่เรื่องกรรมการ ICT ของตั้งแต่ชุดรัฐบาลก่อนนู้นตั้งแต่ชุดสนชนะฮะกรรมการ ICT พิจารณาแล้วมีข้อคิดเห็นแล้วว่าอาจจะขาดคุณสมบัติ ครับ ก็เอาให้ตั้งแต่ประธานชุดนายกลุงตู่นะฮะแล้วก็ไม่ได้พิจารณาเหมือนกัน แล้วก็ส่งต่อมา แล้วก็ไปยื่นนายกไปยื่นกฤษฎีกาจนกระทั่งกฤษฎีกาก็บอกว่าอันเนี้ยต้องให้กรรมการสรรหาเนี่ยเป็นคนพิจารณาขณะนี้กรรมการสรรหาพิจารณาไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะเมื่อสองสัปดาห์ไหมฮะที่แล้วแล้วก็ตอนเนี้ย อาจารย์สาลีได้ยินใช่ไหมที่เขาบอกว่าเถียงกันว่าคณะกรรมการสรรหาเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาหรือเปล่า ถูกต้องฮะแต่ว่าตอนนี้กรรมการสรรหาก็ยังเดินหน้าอยู่ เพราะว่ากฤษฎีกาเนี่ยเป็นคนวินิจฉัยว่านี่เป็นอำนาจของ ครับ กรรมการสรรหาค่ะ สรุปก็คือมีโอกาสสูงที่อาจจะไม่ได้ถูกยุบแต่ถึงว่าคือเปลี่ยนตัวบอร์ดนี้เหรอฮะหรือเปลี่ยนตัวประธานนี้เหรอฮะ คือประธานเนี่ยเจอปัญหา อ่าน นะฮะต้องเรียนตรงๆว่าประธานเนี่ยเจอปัญหาเรื่องอาจจะขาดคุณสมบัติ ครับ ฮะพอเจอปัญหานี้เนี่ยมันก็ถูกพิจารณาโดยหลายหน่วยงานมาก แต่ขณะนี้ทุกคนก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่อำนาจฉันนี่ไม่ใช่อำนาจฉันชิ่งกันไปชิ่งกันมาจนกระทั่งกฤษฎีกาเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นอำนาจของกรรมการสรรหาที่จะพิจารณาเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ ระหว่างที่ครับ ผมขอประโยคเดียวนะ ครับ ผมมีความหวังว่าก่อนถึงวันที่ มิถุนา 30ลดแมพออก ครับ ความหวังเดียวกัน ระหว่างที่เหมือนอยู่ในสุญญากาศนะฮะเหมือนมีก็เหมือนไม่มีนะครับแล้วดูแลตัวเองกันยังไงครับ คนทำทีวีหรือว่าคนที่ดูแลผู้บริโภคเนี่ย ผู้บริโภคเราก็ยึดเรื่องว่าก็ต้องตรวจสอบข้อมูล อย่าเพิ่งเชื่อ ครับ นะฮะตรวจสอบก่อนแล้วก็แน่นอนถ้าอะไรไม่ตรงไปตรงมาโฆษณาหลอกลวงอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ต้องช่วยกันจัดการ ครับ นะคะแล้วก็อย่างวันเนี้ยสภาองค์กรผู้บริโภคเราก็เพิ่งแถลงข่าวไปว่าเราจะฟ้อง Facebook ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่ที่ทำให้เกิดเรียกว่าโฆษณาที่เป็นสแกมแอดนะฮะซึ่ง 60 กว่า%ทั้งตัวเลขของสภาองค์กรผู้บริโภคเองตัวเลขของเขาเรียกว่าศูนย์ต่อต้านภัยไซเบอร์ ACSC นะฮะซึ่งสองหน่วยเนี้ยตรงกันว่า 60 กว่า%เนี่ยเป็นปัญหามาจาก Facebook เพราะนั้นเราก็จะทดลองปฏิบัติการนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการฟ้องครั้งแรกในประเทศไทยหลังจากที่ประเทศอื่นก็ฟ้องกันมามากมายนะฮะวันที่ 8 นี่ฮะ ครับแล้วในแง่ของคนทำทีวีล่ะครับพี่สุภาพ ระหว่างที่รอเนี่ยสุญญากาศเนี่ยตรงนี้เนี่ยนอกจากเคลื่อนไหวที่จะไปพบนายกแล้วนะครับในแง่ของคนทำทีวีเองจะต้องปรับตัวยังไงบ้างครับกับ mindset ของกสทชแบบนี้ครับ ไม่ต้องปรับไม่ต้องทำอะไรทำไปเหมือนทำทุกวัน แต่คนที่ต้องคิดแผนคือเจ้าของเขาต้องมีแผนหนึ่ง ครับ แผนสอง ครับ กับองค์กรว่าจะเอายังไง ครับ เขาต้องรอตัวนี้ไง ครับอาจารย์พี่ลองครับอาจารย์พูดถึงโครงสร้างในแง่เทคโนโลยีของช่องใหม่ถ้าเกิดจะมีการประมูลต่อนะครับแล้วในแง่คอนเทนต์ล่ะครับกสทชให้น้ำหนักกับเรื่องของคอนเทนต์ด้วยไหมครับเพราะว่าเราเห็นละว่าเหมือนกับอยู่ในโลกคู่ขนานใช่ไหมครับทีวีโดนคุมเข้มมากเลยแต่คอนเทนต์ดิจิทัลเนี่ยคือเลอะเทอะมากเลย
และสังคมเองก็ได้รับผลกระทบจากตรงนั้นด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับอัลกอริทึมที่พี่สารีพูดถึงนะครับกับเจเนอเรชันต่อไปที่โตมากับการเป็นแบบความจำสั้นแบบปลาทองแล้วเนี่ยนะครับ คือในแง่คอนเทนต์นะฮะวิสัยทัศน์ของกสทช.ที่ทำโรดแมพอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ กสทช.ก็เป็นองค์กรกำกับดูแลตามกฎหมายนะฮะแล้วก็จะมีเนื้อหาก็จะมีบวกกับลบเนื้อหาที่เป็นลบเนี่ยมันก็ต้องตามกฎหมายแหละว่าเนื้อหาอะไรที่เป็นเนื้อหาต้องห้ามเราก็ยังอยู่ภายใต้พรบประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์51ก็มีมาตรา37ที่กำหนดไว้อยู่แล้วซึ่งอันนั้นก็จะเป็นแบบสุดๆเอ็กซ์ตรีมว่าอะไรที่ออกไม่ได้นั่นก็เป็นแต่ว่าเราเนี่ยพยายามจะไปทางบวกมากกว่าก็คือส่งเสริมเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมซึ่งจริงๆเนี่ยตั้งแต่เราออกประกาศเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงนี้จริงๆมันอยู่ในมาตรา1มาตรา52ของพรบประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์เหมือนกันว่าในกรณีที่กรรมการเห็นว่าเนื้อหาประเภทใดเนื้อหาใดที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมสามารถที่จะสนับสนุนได้แต่มันไม่เคยมีการออกประกาศมาประกาศก็คือกฎหมายย่อยที่จะทำให้มันเกิดการ implement จริงๆซึ่งเนี่ยมีการออกประกาศมาแล้วนะฮะตั้งแต่ปีน่าจะเป็นปี67แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำเกณฑ์อยู่ว่าเรากำหนดไปแล้วว่าเนื้อหาประเภทใดบ้างซึ่งเราก็บอกไว้แล้วว่าเนี่ยมีเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาเด็กและเยาวชนซึ่งอันนี้มีข้อมูลจากการวิจัยรองรับว่ามันหายไปเลยนะจากเหลือตอนนี้ ALTV ไม่อยู่แล้วเนี่ยไม่มีช่องที่ทำเพื่อเด็กและเยาวชนเป็นหลักเลยนะจะมีแซมอยู่ในของไทย PBS บ้างแต่ก็ไม่เยอะนะคะเพราะว่าเนื้อหาประเภทนี้เนี่ยผลิตยากแล้วก็หาสปอนเซอร์ได้ยากมากเพราะมีข้อจำกัดเยอะอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะก็เป็นประเภทที่1ประเภทที่2คือเนื้อหาที่ส่งเสริมเรื่องเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะซึ่งนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็หายไปเหมือนกันนะคือมันไม่ใช่เราไม่ได้มองแค่สื่อระดับชาติเวลาเราพูดถึงสื่อเนี่ยมันมีระดับภูมิภาคระดับท้องถิ่นระดับชุมชนซึ่งเรามักจะหลงลืมนะว่าเขาก็มีและเขาก็เป็นผู้ที่ทำให้ความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมเนี่ยยังคงอยู่ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งอันนี้เป็นที่2อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของสื่อที่ส่งเสริมความหลากหลายซึ่งก็จะมีหลายมิติความหลากหลายเนี่ยจริงๆความหลากหลายทางความคิดเช่นข่าวเนี่ยนะข่าวที่เป็นลักษณะที่เป็น investigative นะทำให้เห็นประเด็นอะไรต่างๆที่หลากหลายนี่ก็เป็นเรื่องของความหลากหลายเหมือนกันอันสุดท้ายก็เป็นเนื้อหาที่ส่งเสริมเนื้อหาที่สามารถจะผลิตร่วมกับต่างประเทศเป็นแชมเปี้ยนเป็น national champion ได้อันนี้เรากำหนดไว้หมดแล้วก็คือเรามองไปในเชิงสาระสำคัญนะมีประกาศอันนี้แต่ว่าในเชิงระบบเนี่ยเราทำระบบที่เรียกว่า social credit บางทีเราก็เรียก content credit social credit ก็คือว่าทำยังไงให้เกิดการประเมินเนื้อหาในเชิงคุณภาพและเมื่อประเมินเนื้อหาในเชิงคุณภาพซึ่งจะทำทั้งโดยระบบที่เป็นคนนะมีผู้ชมมีผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็โดย AI ด้วยนะมาช่วยกันระบบในเชิง AI ด้วยแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวสกรีนเนื้อหาที่มีคุณภาพดีนะฮะของช่องต่างๆแล้วก็มีการสะสมแต้มเป็นเครดิตเพราะฉะนั้นช่องต่างๆที่เข้าร่วมระบบโซเชียลเครดิตเนี่ยก็จะได้แต้มแล้วจริงๆตรงนี้เป็นสิ่งที่เรามองไว้ด้วยซ้ำว่าในแต้มตรงนี้ของช่องปัจจุบันเนี่ยที่ยังออเปเรตกันอยู่เนี่ยก็สามารถจะเอาตรงนี้ไปเป็นแต้มในการเป็นแต้มต่อในการไปรับใบอนุญาตในการเข้าสู่การเข้ารับใบอนุญาตในอนาคตมันควรจะไม่เป็นแค่การประมูลนะแต่มันต้องมีแต้มจากไอ้ตรงเนี้ยโซเชียลเครดิตตรงเนี้ยเป็นตัวที่กำกับด้วยว่าผู้ที่จะได้ไปต่อเนี่ยเป็นผู้ที่จะต้องมีเนื้อหาที่เป็นคุณภาพแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมครับกสทชเขาประชุมทุกวันพุธครับพอเขาประชุมทุกวันพุธเนี่ยยังอยากให้ทำงานอยู่ก็คือเป็นไปได้ไหมที่ใน10กว่าช่องเนี่ยแบ่งกันเลยทาร์เก็ตกสทชแต่ละคนแล้วก็ไปสัมภาษณ์เลยว่าใครจะเอาวาระเรื่องนี้เข้าบ้างใครจะสัมภาษณ์ใครจะไม่เอาวาระเรื่องนี้เข้าบ้างนะฮะเขาจะยอมให้สัมภาษณ์ไหมก็บอกเลยแล้วก็บอกประชาชนว่าเขาไปสัมภาษณ์กสทชคนนี้แล้วเขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์หรือเขาไม่ยอมบอกเลยว่าจะเอาวาระเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาเราก็ตามทุกวันพุธเลยจนกว่าจะถึงวันที่30มิถุนาแล้วตอนนั้นก็ไปเจอกันที่ศาลถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าอันเนี้ยก็ต้องทำให้กสทชพิจารณาให้ได้แล้วเราก็อยากเห็นว่าภายในวันที่30เนี้ยกสทชมีการพิจารณาแผนแม่บทแล้วก็ตัว action plan เรื่องดิจิตอลทีวีว่าเราจะไปยังไงซึ่งควรจะเร่งดำเนินการ
เมื่อสักครู่ที่ผมถามอาจารย์พี่ลงไปเนี่ยคือเขามีวิธีการแล้วล่ะในการทำคอนเทนต์ดีมีคุณภาพ แต่คนดูจะดูไหมครับ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับที่คือคนดูที่เสพติดดราม่าก็อย่าโทษคนดูนะ เรามีทางเลือกที่ดีเนี่ยจำกัดเกินไปด้วยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาที่ทำดีๆเนี่ยมาแข่งกันคนก็ดูถูกไหมฮะแล้วเราก็จำกัดไอ้ที่เรียกว่าเอาเรื่องส่วนตัวเรามาคุยมากเกินไปเนี่ยถูกไหมฮะเราก็ให้เวลาน้อยลงถูกไหมฮะก็จำกัดเวลาให้มีกี่รายการต่อสถานีอะไรเงี้ยมันก็หาทางออกร่วมกันเรียนคิดว่าหาทางออกร่วมกันคืออย่างน้อยเราก็ต้องมีภาพที่เราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศถูกไหมฮะคืออันนั้นน่าจะเป็นเป้าหมายแล้วก็ทิศทางของเราร่วมกันครับรายการถกไม่ถีนะครับกำลังสนทนาอยู่กับวิทยากรของเราในวันนี้นะครับอาจารย์พี่รงรองคุณสารีคุณสุภาพนะครับยังมีอีกหลายประเด็นที่ยังไปไม่ถึงนะครับเรื่องของทุนต่างชาติจะมาฮุบหน้าจอทีวีไทยหรือเปล่าหรือว่าเราจะอยู่ร่วมกันกับคอนเทนต์ที่กระหน่ำเข้ามาจากต่างประเทศได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแปะมือให้กับผู้ดำเนินรายการอีก2ท่านนะครับท่านแรกที่จะมาร่วมสนทนากันต่อกับวิทยากรของเรานะครับดร.โชคชัยเอี่ยมฤทธิไกรครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทโรดิจิทัลจำกัดซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นในอุตสาหกรรมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตส่งช่วงต่อให้กับดร.โชคชัยเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับอันนี้เราจบแล้วเนาะยังครับยังอันนี้ไม่จบอะคะเขาจะคุยต่อฮะเรามีติดภารกิจสำคัญนัดกันต่อวันนี้มีพิธีกรอีก2ท่านมีผมมาคันแล้วเดี๋ยวทินมาด้วยครับนี่ไม่ให้กลับบ้านไม่ให้กลับบ้านครับเป็นประเด็นสำคัญสำหรับจะให้คนในยุคนี้ได้ฮะประเด็นสำคัญสำหรับหิวแล้วคนในอุตสาหกรรมจริงๆแป๊บนึงครับหิวแล้วเก็บน้ำเริ่มมีอะไรขออนุญาตเลยขออนุญาตผมก็อาจจะไปไม่ทันแล้วเหมือนกันครับไปไหนคะเนี่ยไปไกลป่ะจะเลิกประมาณกี่โมงผมจะได้กำหนดชะตาชีวิตผมถูกประมาณ6 โมงไหมฮะก่อนครับน่าจะมาสัก40-45ครับจริงกำลังใกล้เรามีประชุม6 โมงเหมือนกันอ๋อครับเสร็จแน่นอนก่อนเลยครับเมื่อสักครู่จริงๆก็ฟังรายการมาตลอดนะติดอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์กันกับคุณทินด้วยกันครับท่านรัฐมนตรีช่วยมากันครบเลยเป็นภารกิจสำคัญในวันนี้ต้องกราบประทานโทษจริงๆครับแต่ก็เป็นเกียรติครับจากพี่รองครับพี่สุภาพครับสวัสดีครับนะครับก็อันนี้ต่อเลยนะเนี่ยครับในอนาคตนะครับเมื่อสักครู่เรามองกันแล้วว่าตัวแผนแม่บททางกสทช.ยังไม่ออกนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือสมมุติว่าถ้าออกมาแล้วครับมีการขับเคลื่อนมาแต่ว่ายังไม่ได้มีแผนในการทั้งกำกับหรือว่าสนับสนุนให้ผู้ผลิตสื่อของไทยร่วมกันกับ international platform หรือแพลตฟอร์มของต่างประเทศเนี่ยมองในมุมอีกมุมหนึ่งครับว่าสมมุติว่ามีแผนแม่บทออกมาละ3 ปีไม่ประมูลมีคลื่นอะไรต่างๆกันออกมานะครับจำนวนผู้ชมหลังจากที่เราเห็นอยู่แล้วว่าลดลงไปเรื่อยๆเพราะว่าคนก็ใช้ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์แล้วก็ปลาหรือว่าประชาชนเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์ม international platform กันเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำมันใหม่ออกมานะครับทางเลยมาเรียนปรึกษาว่าแล้วแนวทางเนี่ยครับในการเนี่ยสมมติว่าผ่านเรียบร้อยมีการกำกับมีการสนับสนุนทางทีวีดิจิทัลออกมาแล้วเรามองในคนทำสื่อเรามองว่าจะเกิดแนวทางไหนเพื่อที่จะให้เกิดการเหมาะสมในการกำกับแพลตฟอร์ม international กำกับแพลตฟอร์มต่างประเทศกับการสนับสนุนของไทยเนี่ยให้เดินคู่กันไปได้ต่อครับเมื่อสักครู่ในประเด็นเพิ่นยังไม่มีคำถามลักษณะนี้กันออกมาพี่สุภาพคือผมยังมีความหวังว่าทีวีเนี่ยมันต้องอยู่คู่ประเทศนะครับตั้งแต่ปี 2498 เรามีทีวีก่อนญี่ปุ่นนะครับประเทศไทยเนี่ยมีทีวีก่อนญี่ปุ่นนะช่องบางขุนพรหมเนี่ยนึกถึงสันติศิริวิริยะศิริสมัยนั้นเนี่ยนะฉะนั้นทีวีมันเป็นสถาบันนะมันไม่ถึงขนาดเรียกว่าสถาบันเป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาวันหนึ่งคนจะดูทีวีน้อยหันไปดูในจอหมดแต่ทีวียังต้องอยู่สิเพื่อจะบอกว่าขณะนี้เวลา 8 นาฬิกาเคารพธงชาติ เพื่อจะถ่ายทอดข่าวสำคัญข่าวพระราชสำนักข่าวรวมการเฉพาะกิจข่าวอะไรที่มันเกี่ยวกับความมั่นคงมันต้องยังอยู่สิแต่อยู่ในสภาพแบบไหนใช่ครับอยู่ในสภาพที่คนที่จะสู้ต่อเขาพอสู้ไหวและผมเชื่อว่าคนที่จะสนับสนุนทีวีให้อยู่ต่อมีอยู่ผมเชื่อว่าไม่ใช่ผู้บริโภคคนให้โฆษณา
ที่ยังอยากเห็นทีวีอยู่ต่อเขาก็ให้โฆษณาอยู่ ผมไม่เชื่อว่าเขาจะเฮโลไปให้โฆษณาออนไลน์ทั้งหมดแล้วทิ้งทีวีนะผมเชื่อว่าทีวียังอยู่ แต่จะปรับตัวยังไงมันขึ้นอยู่กับว่าอยู่แล้วเนี่ยต้นทุนของการอยู่รอดเป็นยังไง ครับ ถ้าออกมามีการประมูล แต่ว่าประมูลในอัตราที่ต่ำไม่ใช่สู้กันดูเดือดอย่างนั้นก็โอเค หรือสองที่อาจารย์พิรมลองพูด ทีวีช่องไหนมีรายการที่ส่งเสริมวัฒนธรรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมคุ้มครองผู้บริโภคมีรายการดีๆคุณจ่ายเงินน้อยหน่อยช่องไหนเอาไปทำระเบิดเถิดเทิงต่างๆสนุกสนานกันแล้วเรตติ้งดีแต่สังคมไม่ได้อะไรคุณจ่ายแพงหน่อยเอาไอ้ช่องจ่ายแพงเนี่ยมาชดเชยช่วยเหลือช่องจ่ายถูกมาชดเชยกันเหมือนรัฐบาลตัดถนนทำโทลเวย์ทำมอเตอร์เวย์คนสองข้างทางเนี่ยได้ประโยชน์จากที่ดินที่เคยตาบอดกลายเป็นบ้านจัดสรรคุณรวยมหาศาลเอาความร่ำรวยที่คุณได้รับเนี่ยมาช่วยเหลือประเทศเอาไปจ่ายให้คนที่เขาถูกเวรคืนและเขาเดือดร้อนผมก็คิดประเด็นนี้นะว่าอยู่แบบไหนอยู่แบบมีคุณภาพเรตติ้งอาจจะไม่ดีไม่หวือหวาแต่ว่าจ่ายเงินน้อยหน่อยขออนุญาตเสริมว่านอกเหนือจากที่อาจารย์สุภาพพูดแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะว่าอย่างที่บอกก็คือว่าตอนนี้เพลเยอร์ไม่ได้มีแค่ช่องรายการหรือมาร์กหรืออะไรเท่านั้นนะตอนนี้เรากำลังแข่งกับใครกับแพลตฟอร์มที่เป็นบริษัทข้ามชาตินะเป็น global platform นะซึ่งหลายอย่างเนี่ยเรากำหนดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมมันอัลกอริทึมเขาอะไรต่างๆวิธี moderate content อะไรต่างๆของเขาเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันอยู่ในความมืดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีวีแห่งชาติจะเป็นนโยบายเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยมันน่าจะยิ่งใหญ่กว่ากสทช.ก็คือว่าจะทำยังไงที่จะมีกฎหมายเหมือนอย่างที่แคนาดามีเหมือนอย่างที่ออสเตรเลียมีที่จะคืนทุนที่บริษัทข้ามชาติเหล่านี้ทำกำไรจากประเทศเราไป แล้วเอากลับมาให้ผู้ผลิตเนื้อหาในประเทศคือไม่เอาแค่ในระบบเนี่ยก็คือว่าระบบที่คุณได้ไปเนี่ยนะคุณไม่เสียภาษีนะคือเอาโอเคมีอิเล็กทรอนิกส์แท็กซ์แต่ว่าก็จะเก็บได้ไม่ได้ที่ได้เก็บแวตเนี่ยได้ไม่ได้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันต้องมีกฎหมายตรงนี้เลยว่าในเชิงคอนเทนต์เราจะส่งเสริมโลคอลคอนเทนต์ยังไงในเมื่อเนื้อหาเนี่ยไม่ใช่เนื้อหาขอโทษกำไรเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันออกไปที่แพลตฟอร์มต่างชาติแพลตฟอร์มต่างชาติก็มีหน้าที่มันว่าคุณก็ใช้ยอดวิวยอด engagement จากอะไรจากผู้ผลิตในประเทศไทยใช่ไหมฮะเนมไปเลย YouTube Facebook อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องทำให้ภาพใหญ่เนี่ยเห็นชัดเจนด้วยแล้วรัฐเนี่ยรัฐะซึ่งใหญ่กว่ากสทช.นะนี่พูดเลยนะใหญ่กว่ากสทช.นะต้องมีนโยบายตรงนี้แต่เราเนี่ยอยากร่วมอยู่แล้วคือก็คิดว่าต้องให้ทุกฝ่ายมันมีส่วนร่วมว่ามันควรจะไปยังไงเนาะคือประเด็นที่สิ่งที่เราเรียกว่าเราวันนี้ขอให้ Facebook เนี่ยตอบคำถามเรา4เรื่องเนาะอันแรกเนี่ยก็คือว่ากำหนดนโยบายเรื่องว่าถ้าจะขายของเนี่ยต้องยืนยันตัวตนนะก็คือต้องรู้ว่าใครเป็นคนขายอันที่2เนี่ยก็คือถ้าถูกหลอกบน Facebook คุณต้องเยียวยาชดเชยช่วยเหลือซึ่งนี่เป็นเรื่องพื้นฐานมากเป็นสิทธิผู้บริโภคที่เขียนมาตั้งแต่2522เรื่องที่3เนี่ยก็บอกว่าให้จัดตั้งนิติบุคคลในประเทศไทยคือขณะนี้เขาทำคล้ายๆกับ point of contact เป็นผู้ประสานงานเนาะอีกอันหนึ่งก็รับจ้างเลยที่ดูแลพวกคุณก็คือขายโฆษณาเนาะอีกอันหนึ่งก็คือบอกว่าดูแลเรื่องควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งประเด็นที่เขาตอบเรื่องนี้มันน่าสนใจมากเขาบอกว่าเขามีสถานะเป็น data controller เพราะฉะนั้นเขาเป็น data controller นั่นหมายความว่าเขาสามารถ target อัลกอริทึมให้คุณได้คุณก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขาจำนวนมากมายมหาศาลซึ่งการจ่ายเนี่ยพอเราจ่ายปุ๊บเนี่ยมันไปที่ไอร์แลนด์มันไม่ได้มาที่บ้านเราเลยไม่ได้เสียภาษีเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องมาออกแบบว่าทำไมสื่อต้องเป็นเบี้ยล่างของ Facebook นะทำไมสื่อต้องเป็นเบี้ยล่างของแพลตฟอร์มinternational แพลตฟอร์มทั้งหลายเนี่ยเราจะทำยังไงเนาะเราจะกับคนดูเราจะร่วมมือกันยังไงนะซึ่งอันเนี้ยเป็นโจทย์
โจทย์ใหญ่มากนะ หรือไม่งั้นก็ต้องทำให้ Facebook มีความรับผิดชอบ หรือหมายถึงว่าไอ้ global digital platform ที่เราพูดถึงกันเนี่ยทั้งหมดซึ่งอาจจะไม่ใช่เฉพาะ Facebook เนี่ยเนาะมารับผิดชอบกับการที่ ใช้งานของคนไทยเรา ใช้งาน 51 ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันมีความเป็นธรรมกับทุกส่วนทุกฝ่าย และทุกคนเนี่ยไม่ใช่คือตอนนี้ทุกคนก็เหยียบบนผู้บริโภคทั้งหมด ครับ ฮะ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ทีวีดิจิตอลออกมาต่อสู้เขาออกมาเออะโวยวายมีคนเยอะเลย สมน้ำหน้าเศรษฐีหน้าโง่นายทุนหน้าโง่ที่มาประมูลทีวีนะแต่ว่าตอนนี้พอมารู้ว่าเรื่องของอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้คุ้มครองผู้บริโภคเรื่อง OTT เรื่องเงินไหลไปต่างชาติเรื่องต่างชาติเข้ามาครอบงำเรื่องที่จะค่อยๆ slow collapse อะไรต่างๆเนี่ยสังคมเริ่มมองเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ความอยู่รอดของทีวีดิจิตอลแล้วนะครับองค์ประกอบพวกนี้เราอยากให้สังคมไทยรู้ว่าเรากำลังเจอกับอะไรอยู่ครับไม่ใช่เรื่องของความอยู่รอดทีวีดิจิตอลที่คุณประมาทที่คุณมองว่าช่วยไม่ได้ไปประมูลแข่งขันคุณอยากร่ำอยากรวยคุณก็ต้องการลงทุนต้องมีความเสี่ยงซิว่าเรายอมรับแต่ว่าเรื่องที่มันเกิดณขณะนี้วันนั้นที่ไปฟังคุณสุปิญญาพูดคุณสาลีพูดใครต่อใครพูดเนี่ยเรื่องมันน่ากลัวมากนะมันเรื่องน่ากลัวมากว่าเรากำลังสูญเสียอธิปไตยทางการสื่อสารจริงครับก็ในข้อนี้ครับที่สรุปนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากกว่าแค่คนทำสื่อแล้วนะครับผู้บริโภคทุกท่านอย่างที่พี่เสรีบอกครับว่าเราตอนนี้ถ้าถามว่าเราเสพเราใช้เครื่องมือของเขาอยู่ซึ่งยากนะครับในการสมมติว่าคลิกในวินาทีนี้คนใช้เป็นหลักล้านเนี่ยเข้าใจว่ามีการลงทุนทางด้านเน็ตเวิร์กกับด้านโครงสร้างแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมหาศาลเครื่องมือใหญ่ๆลักษณะเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาต้องลงทุนแต่ในการเพื่อทำให้เสมอภาคในส่วนหนึ่งก็คือเงินเนี่ยรับไปอย่างที่อาจารย์พี่วงศ์บอกว่าเราจ่ายให้กับค่าโฆษณาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือค่า subscription หรือว่าค่าสมัครสมาชิกรายปีของแพลตฟอร์มต่างประเทศเนี่ยครับจริงๆอ่ะเบื้องต้นประเทศไทยแท็กได้หมดเลยจับได้หมดเพราะว่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านอะไรต่างๆการโอนออกเนี่ยเส้นของเงินเนี่ยเราจับได้หมดอยู่แล้วว่าเราจ่ายออกไปเท่าไหร่มีการเช็คอีกครั้งหนึ่งก็มาจากทางกรมสรรพากรพกด54ว่าธุรกิจมีการจ่ายออกไปในส่วนนี้แต่ยิ่งนะครับทางพี่สุภาพได้แจ้งว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้ทีวีเนี่ยที่เป็นสถาบันเนี่ยมีแน่ๆครับแต่ผมว่าสถาบันโทรทัศน์อยู่แต่อาจจะเป็นสาธารณะหรือว่าเป็นเชิงคอมเมอร์เชียลหรือว่าเชิงโฆษณาในการหารายได้ในชุดถัดไปนะครับก็อันนี้เนื่องจากทุกท่านน่าจะมีภารกิจหลายๆอย่างนะครับในส่วนผมว่าส่วนนี้น่าจะเป็นการบอกประเด็นลักษณะข้อสุดท้ายละนะครับว่าอยากจะฝากว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนทำสื่อที่สำคัญเรื่องนี้ไม่ใช่คนทำสื่อเราได้ไปเรียนพี่สุภาพได้พบกับหลายๆท่านผมบอกว่าสมาคมมีเดียเอเจนซี่ได้แจ้งไว้ว่าเม็ดเงินตัวนี้การโฆษณาในประเทศไทยเนี่ย110,000 ล้านนะครับสรรพากรมาย้ำกันอีกทีว่าน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ140,000 ล้านเงินของโทรทัศน์เนี่ยจาก50,000 ล้านเนี่ยครับจาก70,000 ล้านสมัยก่อนเนี่ยถอยลงมาตอนนี้เหลือ40,000 กว่า40,000 กว่าล้านบาทแล้วถ้าถามพวกผมคนทำโทรทัศน์จากผลประกอบการกันที่เห็นเนี่ยชัดเจนเลยว่าลดลงน่าจะมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำเพราะว่าอาจจะนับตามเรตติ้งว่ามีโฆษณาก็นับเป็นมูลค่าเงินเลยนะครับฝากสุดท้ายว่าถึงผู้บริโภคถึงผู้ชมทุกท่านณตอนนี้ถึงแม้จะดูหลักหมื่นอยู่แต่คลิปสั้นที่เราตัดออกไปเนี่ยจะมี Impact เป็นหลักล้านคนเห็นแน่ๆอยากจะฝากอะไรถึงทุกท่านเนี่ยครับที่ชมผ่านทุกแพลตฟอร์มนะครับทุกแพลตฟอร์มว่าเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของท่านนะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจว่าสื่อมีความสำคัญในการที่จะเรียกว่าผลักดันชักจูงสังคมให้ทุกคนมีคุณธรรมมีจริยธรรมที่ดีนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Impact สำหรับท่านในอีก3 ปีข้างหน้าว่าผู้กำกับเนี่ยจะสนับสนุนหรือว่าวางนโยบายให้เราทำอย่างไรผู้บริโภคอยากจะฝากให้ผู้บริโภคทราบเป็นยังไงบ้างครับพี่เสรีก่อนก็ได้ครับถึงผู้บริโภคนี่พูดเก่งแบบเป็นมืออาชีพอยู่แล้วทุกวันเลยครับครับใช่ครับก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคโดยตรงนะเพราะว่าเราอยากเห็นอากาศสะอาดเราอยากเห็นปัญหา PM 2.5 ถูกแก้ไขเราอยากเห็นเรื่องคอร์รัปชันถูกจัดการเพ
ราะฉะนั้นเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการสื่อสารหรือข้อมูลที่เราทุกคนได้รับ หรือว่าเราเห็นด้วยกับ Land Bridge ไหมอะไรเงี้ยนะฮะนี่เป็นเรื่องที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องทำให้สื่ออยู่คู่กับสังคมไทย และมีคุณภาพมีความเป็นมืออาชีพที่ช่วยจัดการเรื่องราวต่างๆให้เรา เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนมีหน้าที่ต้องทวงถามกสทช.ว่าเมื่อไหร่คุณจะพิจารณาแผนแม่บทแล้วก็ action plan เรื่องดิจิตอลทีวีค่ะแล้วเราเชื่อว่าเราต้องมีทีวียังไงเราต้องมีทีวีสุดท้ายครับเดี๋ยวผมขอสลับท่านพิธีกรตัวจริงคุณทินโชคกมลกิจมานั่งแทนผมก่อนนะครับเรียนเชิญใช้พิธีกรเปลืองมากเลยนะวันนี้พิธีกรเปลืองครับทั้งเจ้าของรายการทุกคนมาเลยครับ สวัสดีครับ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  สามท่านครับโอ้ขออภัยฮะติดภารกิจ ไม่นั่งด้วยกันเหรอคะ มาพี่คิดนะ ทีมนั่งด้วยกันเนี่ย มิติใหม่แห่งการจัดรายการผมไม่เถียงนะครับ โอ้ใช่ครับ เปลี่ยนพิธีกรทั้งหมด3ท่านด้วยกัน คุณบารินและ หลากหลาย ดรโชคชัยแล้วก็มาผมทินโชคกมลกิจครับอย่างนี้ท่านอาจารย์สารีนี่คือสรุปไปเรียบร้อยแล้วเชิญท่านต่อมาก่อนครับ ครับพี่สุภาพ อาจารย์สุภาพครับ ทินก็อยู่ในวงการมานานนะครับ เราทำงานแบบเดียวกันมานาน คุณคิดไหมว่าวันหนึ่งทีวีจะเป็นอย่างนี้ ผมถามคุณบ้าง ตั้งแต่เด็ก ดูมาจนโต จนพอเริ่มจะเข้าสู่การประมูลทีวีดิจิทัลยังนึกภาพไม่ออกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ตอนนั้นยังนึกไม่ออกนะครับเฮ้ยประมูลกันโอ้โหต่างคนต่างประมูลกันอย่างรุนแรงจ่ายกันเป็นโอ้โหไม่รู้กี่พันกี่หมื่นเนี่ยเอาวะแสดงว่ามันต้องสนุกมันต้องดีเว้ยแต่พอเริ่มต้นแล้วพอสักพักทำไมมันดูแบบล่อยหลอลงไปเรื่อยๆมาถึงผู้ประกอบการนะครับไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ครับไม่เคยคิดมาก่อนครับหมายถึงก่อนหน้านี้นะฮะอาจารย์แต่พอเริ่มทำมาเรื่อยๆก็เริ่มถามตัวเองเหมือนกันว่าอีกไม่กี่ปีตอนนั้นยังคุยกับ ดร.คิมอยู่เลยเนาะเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วบอกเฮ้ยพี่จริงๆเนี่ยอีกประมาณสัก 4-5 ปีมันเร็วมากนะครับณตอนนั้นที่เราคิดนะคือความรู้สึกของคนพวกผมนะผู้ประกอบตัวแทนผู้ประกอบการแต่ละช่องเนี่ยเรารู้ว่าเราเจออะไร แต่เราคาดหวังว่าเราควรจะได้รับการปกป้องสิ่งที่เราควรจะได้รับการปกป้องเพราะเราเป็นผู้ประมูลแล้วเข้ามาตามเงื่อนไขประมูลได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหนึ่งผมไม่พูดถึงเรื่องถูกปฏิวัติปี 57 ถูกปฏิวัติสถานการณ์ย่ำแย่ขนาดไหนเอาเถอะไม่มีใครคิดวันหนึ่งเราเจอการระบาดของโควิด -19 เราก็เสียหายไปมากโฆษณาอะไรไม่ได้ทีวีอะไรไม่ได้ยุ่งกันไปหมดเอาละไม่มีใครแกล้งเราก็ฝากความหวังว่าคนที่ทำคลอดเรามากสทช.คุณเปิดประมูลเชิญชวนให้เราเข้ามาโดยมีเงื่อนไข1 2 3 4 5เงื่อนไข1คนที่ดูอนาล็อกจะดูทีวีดิจิตอลได้โดยการแจกกล่องเราเปิดเดือนเมษาคุณมาแจกกล่องกันเดือนตุลาคมก่อนหน้านั้นคุณให้ดูผ่านที่เรามัสแครี่ให้ดูผ่านดาวเทียมแต่คนดูสับสนมากสมมุติไทยรัฐช่อง 32ถ้าดูผ่านดาวเทียมต้องบวกไปอีก10 เบอร์ต้องบวกไปอีก10 เบอร์ถ้าคนถามผมว่าไทยรัฐเปิดดูช่องอะไรผมต้องบอกเขาต้อง3 ช่องนะมันความยุ่งยากเอาละไม่ว่ากันคุณแจกกล่องเดือนตุลาแจกแล้วคุณบอกว่าดูกล่องได้ดูไม่ได้มักไม่สมบูรณ์ดูไม่ได้คอนโดในกรุงเทพทั้งหมดดูไม่ได้เพราะคุณสมบัติที่เขากำหนดไว้ในกล่องคือคุณต้องต่อเสา6 เมตรคุณอยู่คอนโดนะคุณตอกตะปูตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วฮะเขาก็มาแล้วทำอะไรกันนะฮะขออนุญาตหรือยังฮะคนชั้นกลางคอนโดดูไม่ได้หมดเข้าใจแล้วอาจารย์นี่มันอยู่ในเงื่อนไขเหรอว่าประมูลมาให้คนดูไม่ได้เหมือนไปประมูลขายร้านอาหารแต่ไม่มีคนมาเดินคุณไม่หาคนให้มาเดินแล้วใครจะมากินอาหารทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสู้มา10 กว่าปี11 ปีซึ่งอีก3 ปีจะจบแล้วนะถึงจะจบมาเขามาจบชุดนี้นะฮะแล้วจะมีชุดใหม่ยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาใช่ฉะนั้นพอมาถึงจุดหนึ่งเราบอกว่าขอความกรุณาคุ้มครองเราเถอะโอเค
ขอความกรุณา ครับ คุ้มครองยังไง ฮะ ช่วยบอกเราหน่อยว่าอีก2 ปีครึ่งที่เหลือโดยประมาณเนี่ยท่านจะเอายังไงครับพวกผม นั่นสิครับ จะเอายังไงกับพวกเราชาวทีวีฮะอาจารย์สุภาพพูดชัดเจนนะก็ต้องเบนเข็มมาทางด้านนี้ฮะ อาจารย์ครับ จะเอายังไง จะเอายังไงกันดีครับ นึกว่าบอกให้ฝากเมื่อกี้คนละโจทย์นะเนี่ย ครับ อ่ะ สุดท้าย ฝาก ถึงผู้บริโภค ฝาก สุดท้ายถึงผู้บริโภค ฝาก นะครับคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ ใช่ครับ สิ่งที่อาจารย์ฝากผมว่าน่าจะเป็นคุณูปการเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ฝากผมเชื่อว่าน่าจะมีนัยยะในบรรทัดต่างๆ นี่เป็นรายการเดียวนะที่เราต้องตอบซ้ำเพราะพิธีกรเปลี่ยน ขอขยี้เพิ่มเติมอาจารย์ขอขยี้เพิ่มเติม โอเคอ่ะ เราฝาก ก็ อะไรให้คุณผู้ชม ฝากว่าฟรีทีวีนะคะเราเริ่มด้วยว่าคำว่าฟรีทีวีจะเรียกว่าโทรทัศน์แห่งชาติ หรือโทรทัศน์ดิจิทัลหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่ว่าฟรีทีวีคือทีวีที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ โดยไม่มีเงื่อนไขเรื่องของการมีรายได้หรือว่าพื้นที่ที่อยู่นะครับ ฟรีทีวีเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานทางการสื่อสารของประชาชนแล้วก็สทช.มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลตรงนี้ให้ดำเนินต่อไปนะฮะแล้วฟรีทีวียังไม่ใช่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน แต่ว่าเป็นและด้วยเป็นพื้นที่สาธารณะที่จะสร้างการยึดโยงในสังคมนะให้คุณค่าต่างๆค่านิยมคุณค่าต่างๆ ที่เป็นคุณค่าร่วมนะพื้นที่ร่วมของประเด็นทางสาธารณะเนี่ยได้ถูกนำเสนอแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าเนี่ยนี่คือสังคมไทย เพราะฉะนั้นพื้นที่สาธารณะตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับความมั่นคงทางสังคม แล้วก็เป็นพื้นที่แห่งความหวังด้วย คือถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยมันไม่มีทั้งความมั่นคงทางสังคม และมันไม่มีหวังให้คนรุ่นต่อไปด้วย ก็โดยหน้าที่ก็ที่ทำหน้าที่อยู่ก็จะพยายามทำให้ทั้งสองส่วนนี้ทั้งสิทธิขั้นพื้นฐานทั้งพื้นที่สาธารณะดำรงต่อไป เป็นคำสัญญา ครับก็ต้องเต็มที่ ครับ แต่เวลาเหลือไม่เยอะนะ เอา ท่าน คิดว่าตัวผู้บริโภคเนี่ยหรือประชาชนที่ดูเราอยู่เนี่ยก็ต้องมาให้กำลังใจอาจารย์พี่รองด้วย ว่าให้อาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้ได้รับการพิจารณา แล้วก็เพราะว่าทางอาจารย์สุภาพก็พูดชัดว่าจริงๆไอ้ดิจิทัลแพลนก็ดี หรือว่าตัวมาสเตอร์แพลนก็ดี หรือตัวเรียกว่าแผนปฏิบัติการก็ไม่ได้เห็นแตกต่างกันมาก เพราะว่ามันก็เป้าหมายมันก็เพื่อทีวีสาธารณะที่มีคุณภาพมากขึ้นที่ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคม เพราะฉะนั้นตอนนี้โจทย์มันอยู่ที่ว่าทำยังไงให้เขาเร่งมือพิจารณานะจะช่วยอาจารย์พี่รองซึ่งเป็นคนตั้งให้มีการพิจารณาแต่ไม่ได้รับการพิจารณาสักทีเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงนี่คือโจทย์ของสื่อมวลชนโจทย์ของประชาชนโจทย์ของเจ้าของดิจิตอลทีวีนะฮะว่าจะทำยังไงให้กสทช7 คนเนี่ยพิจารณาเป็นเจ้าของแล้วนะ อย่างนี้นะครับคือจริงผมฟังมีโอกาสตอนที่ออกมาจากงานแล้วก็ขับมาก็ฟังอาจารย์ทั้ง3ท่านได้พูดถึงประเด็นนี้กับคุณวารินนะครับแล้วก็อย่างนี้ฮะว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เขาพิจารณาถูกต้องไหมครับผมเชื่อว่าถ้ายึดโยงผลประโยชน์ของประเทศชาติผลประโยชน์ของสาธารณะถ้ามีอยู่สิ่งเหล่านั้นมันอยู่ในใจมันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมันต้องเร็วมันต้องพิจารณามันต้องเห็นแล้วแหละว่านี่คือประโยชน์ของประเทศชาติถ้ามีตรงนั้นในใจ ผมไม่รู้ว่ามีหรือไม่มี แต่ถ้าไม่มีมันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็คงจะต้องมานั่งถกกันนี้ไม่รู้อีกกี่รอบกี่ครั้ง แต่ถ้ามีอันนี้ผมไม่ได้ชี้นิ้วหาใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้ามีผมกำลังพูดถึงประชาชนที่ชมรายการอยู่แล้วก็ประชาชนคนทั่วไปสาธารณะมันต้องมีถิ่นไม่มีไม่ได้ ถูกฮะ ไม่มีแล้วพอถึงเมษา72แล้วเฮ้ยเอายังไงกันไม่ได้ นี่ไงฮะเพียงแต่ว่าขอให้เร็วแล้วก็มาดูเงื่อนไขกัน ถ้ามีอย่างที่อาจารย์สุภาพพูดเนี่ยถ้ามีอยู่ในใจเนี่ยเร็วแน่นอนเพราะอะไรเพราะเขาจะเห็นภาพแล้วเพราะคนที่จะมีหน้าที่รับผิดชอบในการที่แบบเฮ้ยชงขึ้นมาแล้วเอามาประชุมกันเพราะอะไรเพราะอีก2 ปีกว่าไม่ถึง3 ปีด้วยซ้ำเอายังไงวะผู้ประกอบการยังไงใช่ไหมฮะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เป็นช่างภาพช่างอะไรที่เป็นระบบนิเวศของวงการทีวีเขาจะไปต่อยังไงชีวิตจะไปต่อยังไงคนท้องมหาวิทยาลัยเขาก็ปรับหลักสูตรไม่ได้มหาวิทยาลัยจะเอายังไงเฮ้ยอาจารย์สอนหลักสูตรได้คุณจะสอนยังไงดีเนี่ยจะพัฒนาบุคลากรยังไงสำหรับรองรับผู้เพราะฉะนั้นมันคือระบบนิเวศทั้งระบบถูกต้องไหมครับพ
ราะฉะนั้นผมถ้าจะสรุปรวมที่อาจารย์ทั้ง3ท่านแล้วเดี๋ยวผมจะรบกวนอาจารย์เวลาอาจารย์แค่นี้นะฮะก็คือทั้ง3ท่านพูดมาทั้งหมดแล้วผมเชื่อว่าถ้าคนที่ฟังตั้งแต่ต้นจนถึงตอนเนี้ยจะรู้เลยว่าถ้ามีจิตใจที่บอกว่าเอ้ยโอเคนี่คือผลประโยชน์ของประเทศชาตินี่คือผลประโยชน์ของสาธารณะถ้ามีตรงนั้นในใจมันต้องเร็วแล้วทุกอย่างต้องคลี่คลายให้เร็วที่สุดเพราะว่ายังมีคนอีกเป็นหมื่นคนที่อาจจะได้ผลกระทบจากการที่พิจารณาช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าติดขัดตรงไหนนะอันนี้ผมไม่ได้ชี้นิ้วว่าใครนะครับเพียงแต่ว่าผมฟังมาทั้งหมดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างที่อาจารย์สุภาพบอกแล้วเร็วๆหน่อยเถอะครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงผู้ประกอบการจะยังไงเท่านั้นเลยครับผมแค่ในมุมของผมนะผมก็ฝากอยู่ตรงนี้เอาสิ่งที่ทั้ง3ท่านพูดมาสรุปให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วผมเข้าใจว่าเดี๋ยวอาจารย์พี่รงมีภารกิจต่อทุกท่านเลยใช่ไหมครับทุกท่านเลยนะฮะ ทุกท่านเลยครับ ทุกท่านมีภารกิจต่อต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่างนี้พอดีผมมีคือหลายคนบอกว่าผมมาขายของเก่งผมไม่รู้ผมขายของเก่งหรือเปล่านะแต่ผมขอเนี่ยขายของได้ไหมฮะขายของก่อนนะฮะขายของนะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตไปก่อนไม่เป็นไร อันนี้ลาอาจารย์ก่อนเนาะอาจารย์พี่รงอาจารย์ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณค่ะ อาจารย์สาลีครับ ขอบคุณค่ะ อาจารย์พี่รงครับ ขอบคุณนะคะ สุภาพครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นี่คือของแก้ว โอ เรา เคนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอขายของต่อเดี๋ยวคนที่นั่งข้างๆผมไปด้วยนะไปส่งแขกนะคุณผู้ชมครับขอขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสนะฮะวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้อยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้อยอันโอสถครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนนะเอ็กซ์ตร้าเบลนด์กาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นนะครับที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนนะอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านและทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมนะฮะจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยนะครับโดยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกเลยนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับที่พรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับนี่นะครับต่อกันที่แอปส์อันนี้ต้องบอกเลยนะฮะเพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์ที่รสนิยมดีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแอป Urinal นะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารนะครับและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานแบบทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนแล้วก็แบบแขวนสำหรับโถปัสสาวะผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมครับต่อกันที่คุณผู้ชมเราจะสร้างความประทับใจด้วยกันสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดครับและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าในห้องน้ำนะครับด้วยแอป Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้าน Thai Detergent Shop นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆนะครับมีอะไรต่อไหมฮะโอเคนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับขออภัยวันนี้พอดีมีภารกิจนะแล้วขอบคุณคุณบาริน สัจเดลนะฮะที่มาจัดรายการแทนด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันในวันนี้นะเราพรุ่งนี้นะครับโอ้ยรีบเหลือเกินจบไหมมีอะไรอีกไม่มีแล้วนะมีเอาของโอเคเอาแหละทีมงานขอบคุณมากครับผมไปเที่ยวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ